ผมชื่อหลินซู3 วันที่แล้วผมตื่นรู้ระบบแพทย์เห็นแถบสาเหตุโรคเหนือหัวคนไข้นี่คืออะไรมีแค่เหนือหัวคนไข้เท่านั้นหรือว่านี่คือสาเหตุโรคของเขาดื่มแล้วหรือดื่มสูบบุหรี่ไหมสูบนอนดึกไหมนอนดึกทุกคืนเลยญาติและเพื่อนออกไปก่อนนะหมอไม่ต้องนี่ล้วนแต่ญาติสนิทผมทั้งนั้นพูดตรงๆผมไม่มีอะไรปิดบังคุณเป็นไตเสื่อมแล้วนะฮ่าฮ่าโพสต์ลงโซเชียลเลยคุณหวังไตเสื่อมชัวร์แล้วพูดมั่วคุณหมอมือไม่ถึงผมแข็งแรงดีมากไปโรงพยาบาลอื่นเถอะไม่ต้องกลัวผมรักษาโรคนี้ได้แค่คุณร่วมมือหมอเทพจริงๆเร็วๆลุกขึ้นมาตามสูตรนี้วันละ1 ชุดหมอหลินไม่มีคิวแล้วเตียง3คัตตาลิกวนรับคนไข้ปวดหัวใหม่หัวหน้าโจกำลังตรวจช่วยหน่อยได้เดี๋ยวมาดูอาการก่อนน่าจะไมเกรนมาอีกแล้วไข้ 37.2 องศาไม่เกินเส้นนี้ไม่ถือว่าไข้หมอเพิ่งวัดไปทำไมวัดอีกขอยืนยันอีกครั้ง37.2 ถูกต้องแล้วป้ายนี้คืออะไรป้าคะปกติเขาไม่ป่วยไข้เท่าไหร่เขาตัวเย็นตลอดปีที่แล้วตอนเวียนหัวผมวัดให้แค่35 องศาผมนึกว่าเทอร์โมมิเตอร์เสียพื้นฐาน 35.5 ขึ้นมา 37.2 เทียบกับคนปกติคือ 38.2 ป้ายถูกต้องปวดหัวอาเจียนไข้พร้อมคอแข็งเยื่อหุ้มสมองอักเสบครูโจเตียง3พื้นฐานแค่35 องศา37.2 สำหรับเขาเหมือนไข้สูงของคนทั่วไปไข้สูงปวดหัวและมีไข้ร่วมต้องแยกโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบระยะแรกเยื่อหุ้มสมองอักเสบอาจตรวจไม่เจอหมายความว่าผมวินิจฉัยพลาดเหรอผมว่าเช็คอาการเยื่อหุ้มสมองอีกครั้งหรือเจาะน้ำไขสันหลังคุณมาได้แค่ไหนแล้วชาย51 ปีแผนกุดเฉินปวดหัว3 วันครึ่งอาเจียนไข้ 37.2 พื้นฐานแค่ 35 องศาสงสัยเยื่อหุ้มสมองอักเสบสูงขอเชิญร่วมวินิจฉัยหมอประจำดูแล้วหมอประจำวินิจฉัยไมเกรนแต่ผมคิดว่าต้องแยกเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้เดี๋ยวผมไปดูคอแข็งอาการเคิร์นิก2 ข้างเป็นบวก40 นาทีก่อนครูโจยังเป็นลบกลายเป็นบวกใครโทรไปผมโทรเองเจาะน้ำไขสันหลังที่ห้องปฏิบัติการคาดว่าเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรียส่งโรงพยาบาลจินซางให้ยาปฏิชีวนะคุณโทรถูกคนแล้วขอบคุณหมอพื้นฐานแผงในนี่คืออะไรคนไข้เมื่อกี้สาเหตุเยื่อหุ้มสมองอักเสบพอดีอยู่ในความดูแลแผนในหมายความว่าแค่รับคนไข้ต่างกันไม่ว่าจะแผนในหรือแผงศัลยกรรมก็จะได้เสพประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง
คุณข้ามเรียกแผนประสาทร่วมวินิจฉัยผลออกมาถูกต้องคนไข้รอดชีวิตแต่คุณเป็นนักฝึกหัดไม่มีสิทธิ์เรียกวินิจฉัยข้ามโดยไม่บอกหมอประจำถ้ารายงานจะมีผลเสียกับการประเมินคุณครั้งนี้ผมไม่รายงานบอกคนนอกว่าผมอนุญาตแล้วแต่ต้องมีบทลงโทษหยุดตรวจรักษา3 วันห้ามยุ่งกับคนไข้ไปท่องกฎระเบียบการฝึกและประชุมให้แม่นการรักษาคนไข้เหมือนเดิมแต่กฎต้องเคร่งครัด2 อย่างนี้ต้องทำครบขี่รถถูกรถเลี้ยวขวาเฉียวล้มเองอยากตรวจแผลถลอกเจ็บตรงไหนแจ้งตำรวจไหมข้อศอกซ้ายถลอกซี่โครงซ้ายกระแทกไม่หนักเลยไม่ได้แจ้งผมรีบส่งเอกสารช่วยเร่งหน่อยได้ไหมระดับ4ไม่ฉุกเฉินไปนั่งรอเรียกที่นู่นขอบคุณครับยังไหลอะไรอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มถลอกด้านซ้ายซี่โครงโดนกระแทกแผลภายนอกผมจัดการหยุดตรวจ3 วันห้ามยุ่งกับคนไข้กลับไปพักผ่อน2 วันนี้อย่าขนของหนักเจ็บกินยาเม็ดเดียวพอวันละไม่เกิน3 ครั้งได้ผมไปก่อนนะรู้แล้วใกล้เสร็จแล้ว15 นาทีอย่าตัดคะแนนผมไม่ได้ลางานผมล้มจริงๆโอเคถึงแล้วจะออนไลน์แม่ไม่เป็นไรแค่ถลอกนิดหน่อยไม่ต้องจ่ายยาเดี๋ยวเดือนหน้าจะโอนให้โอเคเย็นนี้ผมไปรับดอกบอกเธอว่าพ่อไม่เป็นไรเดินมั่นคงไม่มีอาการวูบไม่จับท้องหน้าตาปกติหายใจปกติข้อศอกซ้ายถลอกไม่สะอาดแผลถลอกยังอยู่เลือดยังไหลทำไมผิวหนังไม่มีแผลแต่เลือดยังไหลไม่ใช่ภายนอกเป็นภายในซี่โครงซ้ายกระแทกม้ามมีเลือดข้างใต้เยื่อหุ้มม้ามเลือดค่อยๆสะสมจนเยื่อหุ้มแตกเลือดไหลเข้าช่องท้องมากช็อกจากการเสียเลือดม้ามแตกหลาช้าเลือดออกในช่องท้องเลือดกระตุ้นกระบังลมไหล่ซ้ายเจ็บขอโทษครับไม่เป็นไรไหล่ซ้ายไม่ได้รับบาดเจ็บแค่โดนเบาๆก็ร้องเสียงดังเลือดออกในช่องท้องตรวจพบครูเจ้ามีเรื่องด่วนรอสักครู่เกิดอะไรขึ้นมีคนไข้เข้ามาเมื่อกี้คนส่งของอายุ23 ปีขี่มอเตอร์ไซค์ล้มซี่โครงซ้ายกระแทกหมอเชิญรับทำแผลให้ยาแก้ปวดเตรียมให้กลับบ้านสงสัยม้ามมีเลือดข้างใต้เยื่อหุ้มซี่โครงซ้ายล่างกระแทกม้ามเลือดออกในช่องท้องตรวจพบไหล่ซ้ายเจ็บแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บหายใจเร็วผิดปกติขอโทษครับวันนี้มีเรื่องด่วนคราวหน้ามาใหม่จะเพิ่มคิวให้คนไข้ไปเอายาที่ร้านยาคนส่งของเมื่อกี้อายุ23ใส่เสื้อยืดดำมือซ้ายพันผ้าก๊อซอ้อเขานั่นเองเอายาเสร็จแล้วเดินไปแล้วทำไมคุณไม่ควรไปไหนถอยไปก่อนท้องคุณอาจมีเลือดออกหมอเมื่อกี้ตรวจแล้วบอกไม่เป็นไรผมรู้แต่คิดว่าต้องตรวจเพิ่มร่างกายผมรู้ดีที่สุดผมไม่เจ็บตรงไหนแค่ถลอกนิดเดียวโรงพยาบาลนี้ก็แค่หาเงินเพิ่ม
ผมหมอประจำแผงฉุกเฉินชื่อเจ้ากระดูกซี่โครงซ้ายคุณกระแทกมาแค่กระแทกนิดหน่อยไม่หนักเดี๋ยวผมพาไปตรวจถ้า5 นาทีไม่เป็นไรผมจะพาคุณออกเอง5 นาที5 นาทีเจ้าสวีเฟิงโอเคถ้าตรวจไม่เจออะไรผมจะร้องเรียนพวกคุณ2 คนม้ามคุณได้รับบาดเจ็บกำลังมีเลือดออกตอนนี้ยังไม่เยอะแต่จะเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลาต้องผ่าตัดด่วนเลือดออกเพราะกระดูกซี่โครงซ้ายกระแทกม้ามเลือดอยู่ข้างในไหลช้าๆตอนนี้ยังถูกกั้นไว้แต่กั้นไม่อยู่แล้วเริ่มรั่วออกมาแล้วถ้าต้องผ่าตัดจะเสียเงินเท่าไหร่มีประกันไหมมีประกันชนบทต่างจังหวัดก็เบิกได้บางส่วนค่าใช้จ่ายชัดเจนตอนเข้ารักษาตอนนี้ต้องนอนโรงพยาบาลด่วนผมไม่มีเงินนอนโรงพยาบาลถ้าไม่รักษาตอนนี้เลือดจะไหลมากขึ้นเรื่อยๆถ้าม้ามแตกคุณจะช็อกจากเสียเลือดในไม่กี่นาทีตอนนั้นไม่ใช่เรื่องเงินแล้วแต่เป็นเรื่องเวลาทันหรือไม่ทันลูกสาวผมรอผมไปรับตอนเย็นผมจะโทรเรียกคนบ้านคุณมาบอกเบอร์ผมมาแล้วให้ทีมศัลยกรรมรีบมาเตรียมผ่าตัดแม่เจ้าส่งขึ้นไปเตรียมผ่าตัดเลยพรุ่งนี้เริ่มรับเคสได้แล้วครั้งหน้าไม่ว่าเป็นยังไงมาก่อนหาผมก่อนพื้นฐานศัลยกรรมดูเหมือนผมคิดไม่ผิดชิ้นส่วนจะเพิ่มตามจำนวนเคสที่รับไม่รู้ถ้ารวมครบจะเกิดอะไรขึ้นตอนพนักงานส่งของเข้ามาชีพจรเท่าไหร่98ผมวัดแล้วผมเห็น98แต่คิดว่าเพราะเจ็บไม่ได้คิดอย่างอื่นหมอรู้สึกแน่นหน้าอก2 วันแล้วแค่ขยับก็เหมือนมีอะไรกดทับสูบบุหรี่ไหมความดันกับน้ำตาลเป็นยังไงสูบมา30 กว่าปีวันละ2เป็นความดันสูงกินยาไม่สม่ำเสมอพ่อผมเสียเพราะหัวใจวายหมอว่าอาการหนักไหมบ่ายนี้ยังนัดเล่นหมากรุกดูคลื่นหัวใจก่อน ST ต่ำลงชัดที่สุดที่ V4 ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรอยู่ระหว่างปกติกับผิดปกติพอดี ST ต่ำลงนิดหน่อยไม่ชัดเจนมากตรวจเอนไซม์หัวใจหน่อย2 ครั้งก่อนชี้ไปที่ไขกับเลือดออกภายในคราวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ST ต่ำลงชัดที่สุดที่ V4 ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรอยู่ระหว่างปกติกับผิดปกติพอดีอาจทำให้หัวใจวายต้องตรวจคลื่นหัวใจซ้ำอีกครั้งผลตรวจปกติต้องตรวจซ้ำทุก30 นาทีถึง1 ชั่วโมงคลื่นหัวใจทำไมต้องตรวจนานขนาดนี้เปรียบเทียบ2 ครั้งดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
แค่แน่นๆอยู่บ้านพัก2 วันก็หายเมียผมบังคับให้มาถ้ามาแล้วก็ตรวจให้ชัด1 ชั่วโมง ST ต่ำลงจาก 0.5 เป็น 1.5 แบบไดนามิกเจ็บหน้าอกไม่มั่นคงไฟฟ้าหัวใจของช่างอู่แย่ลงกว่าชั่วโมงก่อนตอนนี้คุณเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดชนิดไม่มั่นคงถ้าไม่รีบรักษาอาจเกิดหัวใจวายได้ทุกเมื่อหัวใจวายให้แอสไพริน300 มิลลิกรัมเคี้ยวยาแก้ปวดกล้ามเนื้อฉีดไนโตรกลีเซอรีนทางหลอดเลือดส่ง ICU เรียกห้องหายใจตรวจร่วมหมออย่าบอกเมียผมว่าใจเธอไม่ดีนะรับไว้รักษาในโรงพยาบาลผมจะบอกเองอย่าโทรไปหานะชายแก่มีอาการแน่นหน้าอกถูกส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วไฟฟ้าหัวใจและเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจครั้งแรกปกติทำไมคุณถึงอยากตรวจซ้ำมีปัจจัยเสี่ยงเยอะเกินไปสูบบุหรี่30 ปีความดันสูงมีประวัติครอบครัวบวกกับแน่นหน้าอก2 วันพื้นฐานแบบนี้ตรวจครั้งเดียวไม่ชัดเจนต้องดูการเปลี่ยนแปลงแบบไดนามิกสมเหตุสมผลผมเพิ่งดู ST ยังไม่ถึงเกณฑ์วินิจฉัยเลยไม่ได้คิดถึงการเปลี่ยนแปลงแบบไดนามิกครูเจ้าให้คุณรายงานเคสนี้ตอนเปลี่ยนเวรวันนี้เพิ่มการอภิปรายเคสด้วยหลินซูชาย62 ปีแน่นหน้าอก2 วันประวัติสูบบุหรี่30 ปีความดันสูงพ่อเสียด้วยหัวใจวายไฟฟ้าหัวใจ V4 V6 ST ลดลงประมาณ 0.5 มิลลิเมตรเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจปกติด้วยปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างรวมกันตรวจซ้ำหลัง1 ชั่วโมง V4 ลดลงลึกถึง 1.5 มิลลิเมตรยืนยันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดชนิดไม่มั่นคงรับไปรักษาในแผนหัวใจแนวทางคลินิกมักใช้เป็นเกณฑ์แบ่งระดับความเสี่ยงต่ำหลังได้ผลตรวจปกติคุณยังตัดสินใจตรวจไฟฟ้าหัวใจซ้ำเหตุผลคือปัจจัยเสี่ยงรวมกันหรือการเปลี่ยนแปลง ST ในครั้งแรกจริงๆมีทั้ง2 อย่างแค่ปัจจัยเสี่ยงอย่างเดียวยังไม่พอแต่ถ้ารวมกันแล้วผมว่าต้องตัดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในเมื่อเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจปกติการตัดสินใจนี้ถือว่าเชิงรุกในกระบวนการวินิจฉัยของคุณถูกต้องการตรวจไฟฟ้าหัวใจแบบไดนามิกมีคุณค่าในผู้ป่วยเจ็บหน้าอกเสี่ยงสูงที่มักถูกมองข้ามดีมากวันนี้ถือว่าสบายๆก็ถือว่าสบายเปลี่ยนเวรเจอกันพรุ่งนี้แผนกอายุรกรรมเหลือ2 เคสยังขาดอีก3 เคสแผนกับสัญญกรรมเจอเคสฉุกเฉินอีกสัญญกรรมวินิจฉัยน้อยเกินไปยังไม่ได้กินข้าวโรงอาหารแล้วเพิ่งรับเคสอยากมาเป็นยังไงบ้างเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง10 ขวบไข้ต่ำๆซ้ำๆเดือน1ไปโรงพยาบาลมา3 แห่งยังไม่เจอสาเหตุส่งมาที่แผงเราคนในแผงก็ดูแลก็ยังไม่รู้ทางออกครูลูกก็ยังไม่ชัดเจนตรวจครบทุกอย่างแล้วไข้ต่ำๆซ้ำๆเป็นเดือนพักผ่อนเร็วๆนะคุณก็เหมือนกันสวัสดีโจฮั่นอยู่ไหมหมอโจกำลังตรวจคนไข้รอสักครู่ใกล้เสร็จแล้วขอบคุณครับสีเปลี่ยนแล้วสีเขียวอ่อนนี้แสดงว่ามากกว่า1 อย่างหรือจะเป็นหลายโรคมาเอาหนังสือไปที่ห้องทำงานดูเล่มไหนไข้ไม่ทราบสาเหตุในเด็กหญิงเตียง3ซูจิ้นเหนียน10 ขวบใช่ไหม
อยู่มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว คุณดูเอง ทางภูมิคุ้มกันแทบจะตัดทิ้งแล้ว ANI ลบคอมพลีเมนต์ปกติ 2 วันก่อนเธอบอกเจ็บเข่าซ้ายนิดหน่อย แต่ตรวจไม่พบบวมแดง เอ็กซเรย์ก็ปกติ เบื้องต้นวินิจฉัยว่าเป็นปวดเจริญเติบโต เรื่องนี้ซับซ้อนจริงๆ อ่านหนังสือเสร็จแล้วคืนด้วยนะ หลังเวย์ยังอ่านงานวิจัยต่อ นอนไม่หลับคิดถึงเด็กหญิงที่ไข้สูง อยากดูว่ามีอะไรตกหล่นไหม ดัชนีภูมิคุ้มกันปกติหมด ครูหลูอยากให้พบแพทย์โรคข้ออีกครั้ง แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ตอนนี้กลัวแม่เขาที่สุด ทุกวันเที่ยงนั่งกินขนมปังที่ทางเดิน ไม่ร้องไห้ ไม่แงแค่ถามว่ามีผลตรวจไหม ฉันตอบได้แค่ยังตรวจอยู่ ไม่รู้จะทนไหวอีกนานแค่ไหน เขายังเจ็บไหม หลังออกกำลังกายเจ็บนิดหน่อย เอ็กซเรย์ไม่มีปัญหา เบื้องต้นวินิจฉัยปวดเจริญเติบโต ระดับฮีโมโกลบินล่าสุด 108 ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลอื่น ตรวจ 112 คุณหมอฉุกเฉินทำไมใส่ใจขนาดนี้ ตรวจ3 โรงพยาบาลก็ไม่เจอ ค่อนข้างหายาก คุณเป็นคนที่เจอปัญหายากแล้วไม่ยอมไปไหน จบฝึกงานไปไหนต่อ สมัครติวไหม เคยคิดไหม คุณนี้นะ พ่อเถอะนอนเร็วๆดีกว่า ไม่ใช่การติดเชื้อ เพราะเชื้อเลือดลบ เม็ดเลือดขาวปกติ แล้วไข้เกิดจากอะไร ฉันรู้แล้ว ช่วยเรียงผลตรวจเลือดสู่จิ้นเหนียนตามลำดับเวลา ดูเกล็ดเลือดด้วย 285 ล้าน 333 3 วัน เป็น 346 กำลังเพิ่ม แม้ไม่เกิน 350 ขีด จำกัดบนปกติ แต่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดูฮีโมโกลบิน 112 108 106 ลดลงเรื่อยๆ เกล็ดเลือดเพิ่มต่อเนื่อง ฮีโมโกลบินลดลง ใช้โปรตีนลดลงต่อเนื่อง เกล็ดเลือดสูงจากการอักเสบเรื้อรัง โรคโลหิตจาง จากการอักเสบบวกกับ CRP สูง เสียเลือดเร็ว ในร่างกายมีการอักเสบเรื้อรัง ไม่ใช่การติดเชื้อ ไม่ใช่โรคภูมิต้านทานผิดปกติแบบคลาสสิก แล้วมันคืออะไร คุณสังเกตเมื่อไหร่ 2 วันก่อน อยากไปรายงานครูหลู่ด้วยกันไหม คุณเป็นหมอดูแลเขา ข้อมูลอยู่ตรงนี้ ใครจะก่อนไม่สำคัญ คุณพูดเหมาะที่สุด อีกอย่าง พรุ่งนี้เช้าฉันต้องไปตรวจกับหัวหน้าเจ้าอีก หมอ ฉันปวดท้องนะ ตรวจหัวใจทำไม นายแพทย์มีกรณีหนึ่ง ปัญหาหัวใจ บางครั้งแสดงอาการปวดท้องส่วนบน ตรวจเพื่อความปลอดภัยภัยชูความเสี่ยงนี้ก่อน อายุ 40 กว่า ทำงานหนัก สูบบุหรี่วันละ 2 กลุ่มเสี่ยงโรคหัวใจ ไม่ใช่ที่ท้อง และอยู่ที่ไหน คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ภัยชูหัวใจวาย ตรวจหน้าอกปกติ จะเป็นที่กระดูกสันหลังไหม ปวดท้องตรงไหนแน่ ประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ แต่ไม่ใช่จุดเจ็บที่สุด เจ็บ เจ็บเวลากดแล้วปล่อย ไปทำซีทีฉุกเฉินช่องท้อง เด็กหญิงเตียง 3 มาจ้านจุน ไม่อยู่ที่นั่น ที่ชี้ไม่ใช่ท้องจริงๆ แต่เป็นไส้ติ่ง ไส้ติ่งไม่ได้อยู่ตำแหน่งปกติที่เขาชี้ ฉันวิเคราะห์ระบบเกินไป มัวแต่หาโรคแปลกๆ ลืมตรวจกดท้องทั่วๆไป ทำให้แผนของอาจารย์เจ้าพัง แผนเลยล้มเหลว จ้านจุนพี่
ไม่เป็นไรไส้ติ่งอักเสบผ่าตัดก็หาย 胃炎切了就好了。 เรื่องค่าจ้างไว้ก่อน 先放放。 ยังไม่คืบหน้าเลย ดูเหมือนว่า มีแค่ระบบวินิจฉัยที่ฉันคิดเองเท่านั้นที่ใช้ได้ 系统才算数。 อาจารย์รู้ว่าไง อาการเด็กหญิงคนนั้น แสดงแนวโน้มผลเลือดให้เขาดูแล้ว แต่เขาคิดว่าค่าต่างๆ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะอาหารในโรงพยาบาล และเจาะเลือดซ้ำๆอาจมีผล งั้นเขาจะจัดการยังไงเฝ้าดูอาการต่อไป ตรวจซ้ำสัปดาห์หน้า ถ้าแนวโน้มแย่ลง 再恶化， จะเปลี่ยนแนวทางวินิจฉัยเฝ้าดูอาการต่อไปก็ถูกต้อง แต่ครอบครัวนี้ต้องทรมานเจ็บปวดบนเตียงอีกเป็นอาทิตย์ 煎熬一周。 คุณคิดว่าการตัดสินใจเขาถูกไหม มีเหตุผลทางการแพทย์ แต่ตอนตรวจซ้ำสัปดาห์หน้า อย่าลืมเพิ่มอีกตัวชี้วัด 记得多加一个指标。 ตัวชี้วัดอะไร เฟอริตินในเลือด ถ้าเป็นโลหิตจางจากการอักเสบเรื้อรัง เฟอริตินจะปกติหรือสูงขึ้น ถ้าเป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก เฟอริตินจะต่ำมาก 偏低。 สองแบบนี้ตรงกันข้ามกัน ตัวนี้ช่วยแยกสาเหตุได้เลย 病因 ขอถามหมอโจหน่อยได้ไหม 周医生呢？ หมอหลินกับหมอโจ ไปตรวจรอบกับอาจารย์ลู่แล้ว ยังไม่กลับ 回来。 ขึ้นมาเมื่อวาน 来过， ตั้งใจจะคืนหนังสือหมอโจ แต่เขาไม่อยู่เลย แวะมาดูหน่อย 顺便来看 หนั 看。 งสือแพทย์ของคุณน่าอ่านไหม 医学教材好看吗？ คงไม่สนุกเท่าของฉัน 好看。 เกี่ยวกับอะไร แมวที่อาศัยบนหลังคา 屋顶的猫， รู้ความลับของทุกคน 所有人的秘密。 เช่น ขายดอกไม้ ยายไม่ชอบดอกไม้จริง 不喜欢花， ๆ แค่อยากมีคนคุยด้วย 有人说话。 ลุงที่วิ่งทุกวันไม่ใช่ออกกำลังกาย 叔叔不是在锻炼， แต่กำลังตามหาหมาหาย 找走丢的狗。 อยู่ที่นี่เกือบ2 อาทิตย์แล้ว 周了， อยู่คนเดียวเหงาไหม ก็พอทนได้ 过得去。 มีหนังสือให้อ่าน พยาบาลบางทีให้ลูกอมด้วย 发棒棒糖。 คุณไม่ใช่หมอเด็กของเรา 科的医生， คุณรู้ได้ยังไง ฉันไม่ใช่จริง ๆ ฉันอยู่แผนฉุกเฉิน แผนฉุกเฉินยุ่งไหม 忙吗？ ค่อนข้างยุ่ง ถ้างั้นยุ่งขนาดนั้น 忙。 แล้ว 那 ทำไมยังมีเวลามาเยี่ยมที่ห้องผู้ป่วยเรา 跑到我们病房来。 นอกจากมาคืนหนังสือ ก็อยากแวะมาดูหน่อย 顺便来看看。 ดูอะไร 啊 ดูเฉยๆ ได้ยินหมอโจบอกว่า คุณอาการซับซ้อน 提起过你的病情比较复杂。 และอยากรู้มากขึ้น อ้อหมอหลิน 林医生， แว่นคุณหนักหรือเปล่า 眼镜是不是很重啊？ อะไรนะ เพราะคุณคอยดันแว่นตลอด 在推眼镜。 ตอนยืนที่ประตูดันครั้งหนึ่ง 推了一次， เดินเข้ามาดันอีกครั้ง 推了一次， ตอนพูดก็ดันอีกครั้ง 推了一次， เพราะเหงื่อที่จมูกทำให้แว่นเลื่อนใช่ไหม 看老往下滑。 คุณสังเกตดีจริง 是挺强。 ๆ เพราะอยู่โรงพยาบาลไม่มีอะไรทำ 没事儿干， เลยคอยสอดส่องไปเรื่อย 大家看喽。 คุณแม่เหรอ 是妈， เขาอยู่แผงฉุกเฉิน 说的 บอกว่ามาหาหมอโจคืนหนังสือ 传书的， ทั้งคู่รู้จักกัน สวัสดีครับ ผมชื่อหลิน พอดีเป็นเพื่อนบ้านหมอโจ 邻居。 อ้อหมอหลินสวัสดีครับ ผมชื่อฟางครับ งั้นไม่รบกวนพักผ่อนแล้วกัน ผมจะวางหนังสือไว้ที่ห้องหมอโจก่อนนะ 是，再会。 ครับเชิญเดินทางปลอดภัย 您慢走。 หมอหลิน คราวหน้าลองซื้อแว่นที่มีสายคล้องดูสิ 挂绳的眼镜夹， คล้องคอไว้เลย แว่นจะไม่เลื่อนลงอีก 再一直往下滑了。 ระบบแจ้งว่ามีมากกว่า1 สัญญาณโรค 病程线索。 และยังมีอีก เล็บมือซ้ายเด็กคนนั้นโค้งผิดปกติ 指甲弧度 ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุแน่ 滤出来的。 เตียง3ลิงกวนฉีดทดสอบเซฟโทซอน ถ้าไม่มีปัญหาให้ฉีด 2 กรัมทางหลอดเลือด เพิ่มบูโปรเฟนลดไข้ ถ้าไข้ต่ำกว่า 38 องศา ให้เช็คบินกลับบ้าน กำลังแคบลง อะไรที่กำลังแคบลง 变窄。
ฟังผมก่อนนะ 听我的， ค่อยๆอ้าปาก 张开， กว้างๆให้ดูหน่อย 看一眼 สัญญาอุดกั้นทางเดินหายใจที่อันตรายที่สุด ดูอีกทีนะ พี่ลองสู้เองก่อน 自己克服一下， อ้าปากให้กว้างขึ้น เปิดไฟดูลึกด้านซ้าย 看他的左侧深处。 รีบใส่เครื่องมอนิเตอร์ หลายพารามิเตอร์ ตรวจออกซิเจนในเลือด 96 ยังพอทนได้ ฉีด 10 มิลลิกรัมทันที คนที่ 3 ดันช้าๆ คุมบวมน้ำ รีบเรียกหูคอจมูกด่วน ฉุกเฉิน เตียง 3 สงสัยสูงว่าเป็นฝีรอบทอนซิล กดทับทางเดินหายใจ รีบให้แพทย์ประจำตัวมาพร้อมชุดเจาะเพื่อช่วยชีวิต เตรียมชุดผ่าตัดหลอดลมไว้ข้างเตียง ถ้าหายใจไม่ออกให้ผ่าตัดทันที สบายขึ้นเยอะ ขอบคุณหมอมากครับ 医生了， เหลือแค่ส่วนสุดท้าย 快了， ผมตรวจคอจริง 嗓子， ๆ ผมเห็นชัดเจน เป็นทอนซิลอักเสบหนองแบบคลาสสิกเลย 化脓性选陶体炎 รูปร่างเหมือนในตำราเป๊ะ 材上画的一模一样。 ๆ แค่ 12 นาทีเท่านั้น 我才隔了12分钟， และเจอบ่อยมาก 常见了。 ฉุกเฉิน รับเคสแบบนี้วันละ 6-7 คนสบายๆ เลยไม่ได้ดูรูปร่างคอเขาอย่างละเอียด 在脖子的轮廓 เขาเข้ามาบอกเจ็บคอ ผมเลยคิดว่าน่าจะอักเสบธรรมดา 那是因为发炎 ผมไม่ได้แยกแยะเลย ว่าเขาอ้าปากลำบากแค่ไหน 到底有多难 คืนนี้ถ้าคุณไม่รีบวิ่งมาดูอีกที 跑过来多看那一眼， คนนี้คงตายตรงหน้ารายการเช็คบินผมแล้ว 死在了我开的结账单前面。 คุณพิมพ์อยู่ไกล10 กว่ามิเตอร์ ไม่ได้สัมผัสอะไรเลย แล้วเห็นอะไรล่ะ 说什么？ ผมยืนอยู่ข้างเตียง ไม่เห็นอะไรใน 12 นาทีเลย 没看出来， แล้วคุณรู้ได้ยังไง 觉察到。 ตอนผ่านไปดูเขา เขายกน้ำลายแล้วเงยหน้า พบว่าคอซ้ายบวมไม่เท่ากันเล็กน้อย รวมกับเสียงหายใจแหบพร่าคลุมเครือ 2 สัญญาณนี้รวมกัน 拼在一起， ชัดเจนว่าไม่ใช่แค่อักเสบภูมิศาสตร์ แค่นั้นแหละ 就这样。 มุมมองผิดไปหน่อย ถ้าหันอีกทางก็ไม่เห็นเหมือนกัน เรื่องนี้ผมขอบคุณคุณมาก 老子承你个大恩！ ผลเฟอริตินออกแล้ว 出来了， เฟอริติน 235 สูงกว่าปกติ ฮีโมโกลบิน 102 ลดลง 4 จุดใน 1 สัปดาห์ เกล็ดเลือด 358 ครั้งแรกที่บอกขอบเขตปกติชัดเจน ภาวะโลหิตจาง แย่ลง ครูหลู่ว่าไงบ้าง ครั้งนี้เขาแก้ตัวด้วยการนอนโรงพยาบาลไม่ได้แล้ว ฝ่ายแพทย์ฉุกเฉิน หลู่หมิงซู จินเหนียน สถานการณ์ไม่ปกติ 情况不对， ขอให้แผนภูมิคุ้มกัน และโลหิตวิทยา ร่วมตรวจใหญ่ สรุปว่า แผนกักภูมิแพ้บอก หลักฐานยังไม่พอ ANA ลบให้ติดตามอาการต่อ 继续观察。 แผนโกะโลหิตวิทยา วันจันทร์หน้า ช่วงนี้มีอาการใหม่ไหม 症状吗？ เมื่อวานเขาบอกตาแห้งซ้าย 干涩， ถูตาบ่อยมาก ครูหลู่คิดว่าแอร์ในห้องแห้งเกินไป 干， เขาซ้ายยังเจ็บเล็กน้อย 痛。 ตรวจเส้นเลือดจอตาไหม ไม่มีอะไรผิดปกติที่จอตา ตรวจทำไม ตัดโรคติดเชื้อทั่วไปออกแล้ว ตัดโรคภูมิต้านทานตัวเองออกแล้ว แผนกับภูมิแพ้ก็หาไม่เจอ ตาแห้งซ้าย 涩， เส้นเลือดจอตา ยังไม่แน่ชัด 确定。 รอผลจากแผนโลหิตวิทยาก่อน หมอหลิน 是啊 พี่ฟาง เขาช่วงนี้ยิ่งเบื่ออาหารมากขึ้น 不想吃东西了。 หมอโจบอกสถานการณ์ประชุมร่วมกับคุณไหม 你说了吗？ บอกแล้ว บอกว่ายังตรวจอยู่ พี่ฟางกลางวันปกติทานข้าวที่ไหน 是在哪儿吃饭？ นั่งกินพอได้ตรงเก้าอี้ปลายทางเดิน 凑合两口。 จริงๆ โรงอาหารพนักงานชั้นล่างถูกมาก ญาติยังต่อคิว สั่งซี่โครงได้ โรงอาหารไกลเกินไป เดินไปกลับ10 กว่านาที ถ้าเขาตื่นกลางดึก แล้วเจ็บแต่หาไม่เจอ ฉันจะกลัวมาก เธอมาอีกแล้วนะ วันนี้ไม่ได้เช็ดแว่น 推眼镜。 อาจจะวันนี้ไม่เหงื่อออก 看， แค่ผ่านมาเลยดูหน่อย
อ๋อ เขาใจสั่นมาก ลากมาโรงพยาบาลไม่ยอมมา1 อาทิตย์แล้ว วันนี้ทำงานเกือบล้ม ฉันเลยลากมาเอง เรื่องแค่นี้เอง แค่หัวใจเต้นเร็วขึ้นหน่อย ไม่เป็นไรหรอก คุณช่วยบอกอาการให้ละเอียดหน่อยได้ไหม หัวใจฉันไม่ใช่เต้นเร็ว แต่เต้นกระโดดผิดจังหวะ เต้นไม่เป็นจังหวะ ช่วงนี้มีอาการไม่สบายอะไรไหม ไม่มีน้ำหนักลดไหม ไม่มีเขาผอมลง เข็มขัดเลื่อนเข้ามา2 ช่องแล้ว กางเกงหลวมมาก ฉันแค่เอากางเกงหลวม ฉันไม่ได้กินน้อยลง ฉันกินเพิ่มด้วยซ้ำ กลางคืน หิวจนใจสั่น คุณกินได้เท่าไหร่ต่อมื้อ กลางคืน หิวจนใจสั่น ก่อนหน้านี้กินข้าวชามเดียวก็อิ่ม ตอนนี้ต้องกินชามครึ่งทุกมื้อ ไปตรวจคลื่นหัวใจข้างๆ คลื่น P หายไปหมด กลายเป็นคลื่น F กระจัดกระจาย ช่องว่าง R2 ไม่เท่ากันเลย อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF ฝ่ามืออุ่นและชื้น ฝ่ามือเหงื่อมันออกบางๆ กลืนน้ำลาย ไปให้ครูเจ้าเซ็นชื่อ หัวใจเต้นเร็วและล้มเหลว การเผาผลาญเร่งตัว ต่อมไทรอยด์ปล่อยฮอร์โมนเกินเข้าสู่กระแสเลือดไม่หยุด ตีหัวใจอย่างบ้าคลั่ง เผาผลาญอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเป็นเชื้อเพลิง อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะจากไทรอยด์เป็นพิษแบบสมบูรณ์หมอจะเป็นอันตรายตายได้ตลอดไหมภาวะแทรกซ้อนจากไทรอยด์กินยาแล้วควบคุมได้ไม่ถึงตายไปแผนกอดต่อมไร้ท่อเถอะขอบคุณหมอมากหายใจติดขัดนี่คืออาการเตือนของโรคปอด 3O ปอดซ้ายล่างอักเสบหรือมีน้ำในช่องอกมากอย่างนี้นี่เองทุกครั้งที่เก็บชิ้นส่วนครบ5 ชิ้นจะทำให้ฝีมือหมอดีขึ้นแค่สัญชาตญาณก็วินิจฉัยได้คนไข้ที่เตียงสีใช้ออกซิเจนใครดูแลเตียงของหมอหลิวไปแจ้งหมอหลิวด้วยให้เขารีบสั่งถ่ายเอ็กซเรย์ปอดเตียงสีเน้นตรวจฐานปอดซ้ายดีแล้วเริ่มจากอักเสบเรื้อรังตามด้วยไข้และปวดเข่าซ้ายต่อด้วยภาวะโลหิตจางเกล็ดเลือดสูงขึ้นสุดท้ายผอมลงอย่างรวดเร็วนิ้วมือซ้ายบวมผิดรูปทำไมมีแค่ข้างซ้ายมีแค่ข้างซ้ายแปลว่าโรคจำกัดเฉพาะที่อะไรที่ส่งผลแค่ร่างกายด้านซ้ายเลือดปลายมือซ้ายมาจากหลอดเลือดซับคลาวิคันซ้ายที่ต่อจากโค้งออตาถ้าเกิดการอักเสบจนอุดตันเด็กหญิง10 ขวบเป็นลมล้มคลืนศีรษะแตกหมดสติฟื้นเองหลัง10 วินาทีแม่งงมากเขาบอกอยากเข้าห้องน้ำฉันบอกให้ช่วยพยุงแต่เขายืนเองดื้อ939ก็ล้มลงแว่นตาแผลถลอกไม่ลึกไม่ต้องเย็บรูม่านตาทั้ง2 ข้างเท่ากันกลมสวยตอบสนองแสงดีสติเล็กน้อยผิดปกติ95 คะแนน60ต่ำไปเด็กหญิง10 ขวบความดันไม่ควรต่ำกว่า100ความดันต่ำทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอยืนความดันตกต่ำจนสติแทบไม่อยู่เลยล้มลงทำไมความดันต่ำ
นิ้วมือบวมเป็นสัญญาณขาดออกซิเจนเรื้อรัง可逆的慢性末端缺氧体征。ขาดเลือดปลายมืออย่างรุนแรงไม่สมมาตร 管缺血 โรคอะไรในร่างกาย 到底什么疾病 ที่ทำให้หลอดเลือดใหญ่ข้างเดียวอุดตัน 大血管的血流？ เอาสายวัดความดันมา ทำไมต่างกันขนาดนี้ แขนขวา 95 ต่อ 60 แขนซ้าย 68 ต่อ 35 ความดันต่างกัน 27 หน่วย ชีพจรเต้นอ่อน แต่แรงบีบปกติ ความดันต่างกันขนาดนี้ สายวัดหลวมหรือเปล่า วัดใหม่ดีไหม ไม่ใช่สายวัด 68 ต่อ 35 จริงๆ แค่ชีพจรซ้ายอ่อน ค่าการอักเสบซ้ายสูงหมด ไม่ใช่โรคที่หาแหล่งไม่ได้ แหล่งคือผนังหลอดเลือดเอง หลอดเลือดใหญ่กำลังอักเสบเผาไหม้ นาน 3 เดือนเต็ม โทรหาอาจารย์เจ้าให้มาด่วน 请赵老师马上来一趟。 ตอนนี้เลย 现在 บอกว่าความดันแขนขวา 95 ต่อ 64 แขนซ้าย 68 ต่อ 35 ความดันต่างกัน 27 มิลลิเมตรปลอด ชีพจรซ้ายอ่อนมาก 活动明显减弱， ขวาปกติ ฟังเสียงหลอดเลือดใต้กระดูกไฮปาราซ้ายมีเสียงผิดจริง ๆ เป็นมา 3 เดือน ไข้ต่ำ CRP กับเฟอริตินสูง ความเร็วตกตะกอนเลือดเร็ว โปรตีนในเลือดลดลงเรื่อยๆ เกล็ดเลือดสูงเรื่อยๆ AN ลบ ตรวจกระดูกไม่พบผิดปกติ 未见异常， นิ้วมือซ้ายบวมข้างเดียว หรือเจ็บเข่าซ้ายสลับไปมา 游走性疼痛， ผอมลงชัดเจน เด็กหญิง 10 ขวบ เป็นโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ 大动脉炎， ตรวจ CT หัวใจ และหลอดเลือดใหญ่ด่วน โทรแจ้งห้องภาพตอนนี้เลย 打电话通知影像科， บอกว่าฉุกเฉินต้องรีบตรวจโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ 大动脉炎， โรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ในเด็กที่ยากลำดับ เคยเจอไหม 见过。 วินิจฉัยจากตำราและตรวจร่างกาย รอผลตรวจก่อน ระดับโค้งออตา จุดเริ่มต้นหลอดเลือดซับคลาวิคันซ้าย เรียกแผนภูมิคุ้มกันมาให้คำปรึกษาด่วน ตอนนี้เขียนใบส่งตรวจเลย แนบผล CTA ด้วย วินิจฉัยว่าโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ๆเลย หมอหลีเป็นโรคแปลกอะไร 到底是什么怪病？ โรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำให้หลอดเลือดอักเสบ โรคหายาก ผนังหลอดเลือดใหญ่ที่ออกจากหัวใจอักเสบหนาตัวขึ้น ทำให้หลอดเลือดตีบแคบ มือซ้ายกับสมองขาดเลือดรุนแรง เลยทำให้เป็นลม ก่อนหน้านี้มีไข้ โลหิตจาง น้ำหนักลดมากทั้งหมดเพราะร่างกายกำลังสู้กับหลอดเลือดที่อักเสบ ใช้พลังงานเยอะมาก รักษาได้ไหม รักษาได้ ฉันจะไปแผนเด็กช่วยรับของให้เขา 儿科帮他收下东西。 ส่งต่อไปแผนภูมิคุ้มกัน ขอบคุณที่เป็นหมอประจำเตียงเขา 你是他的管床医生， วินิจฉัยก็คุณเป็นคนทำ ฉันยืนอยู่ข้างเตียงเขานาน3 สัปดาห์ ดูผลตรวจทุกวัน แต่ไม่เคยรวมค่าจำนวนเม็ดเลือดเม็ดเดียวกัน 在一起 ดูแนวโน้มไหม เคยคิดตรวจเฟอริตินไหม ยิ่งไม่เคยคิดวัดความดัน2 ข้าง คุณแทบไม่เคยเจอเขา แต่เขากลับเห็นทะลุปลุกโปร่ง เมื่อคืนฉุกเฉินรับผู้ป่วยเด็กเข้ารักษา เด็กหญิงอายุ 10 ปี 女孩 มีไข้ต่ำๆ ซ้ำๆ 3 เดือน ไปโรงพยาบาลมา4 แห่งยังไม่รู้โรค เป็นลมเลยมา ER ตรวจร่างกาย พบความดันแขน2 ข้างไม่เท่ากัน ชีพจรหลอดเลือดเชิงกรานซ้ายเบาลง ฟังเสียงหลอดเลือดใต้กระดูกไฮปาราซ้ายมีเสียงผิดจริงๆ ทำ CTA หัวใจฉุกเฉิน หลอดเลือดซับคลาวิคันซ้ายตีมากที่จุดเริ่มต้น ผนังหลอดเลือดคอซ้ายหนาตัวลง ผนังหลอดเลือดใหญ่ส่วนบนหนาไม่สม่ำเสมอ วินิจฉัยโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ ส่งต่อแผนกระภูมิคุ้มกัน เริ่มรักษาด้วยฮอร์โมนแล้ว ตรวจเบื้องต้นคิดว่าเป็นฝีมือหลินสู้ เจ๋งนะนาย 哎呀，你小子，
มาถึงแล้ว วันนี้กินอะไร 什么？ โจ๊กกับไข่1 ฟอง 还有一个鸡蛋， ไข่ต้มธรรมดา 白煮的， ไข่แดงแห้งไปหน่อย 干 เมื่อวานกินบะหมี่ครึ่งชาม 面 วันนี้กินโจ๊กได้เต็มชามแล้ว 粥了， พยาบาลช่วยส่งมาให้ 我记得。 อันใหม่ หมอโจเอามาให้ 亲送的 เขาบอกว่าวาตัวใหญ่กว่ากระต่าย 比猫大 ให้ดูสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่า 动物 หมอบอกค่าต่างๆ ลดลง CRP ลดจาก 12 เหลือ 7 วัดไข้เมื่อวาน 36.8 2 วันไม่เป็นไข้แล้ว ขอบคุณหมอหลี่ ไม่เป็นไร นี่หน้าที่ของฉัน 这是我的职责。 ไม่มีปัญหาอะไร ฉันไปก่อนนะ ขอแนะนำหน่อย 介绍一下， นี่แหละลินซู 林树 ใช้เขาเลย 就是他。 เด็กหญิงที่โรงพยาบาล 4 แห่งตรวจไม่เจอโรค แต่เขาวินิจฉัยโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ได้ 大动脉炎， เด็กหญิงอายุ 10 ปี รักษาเกือบเดือน ไม่มีใครช่วยได้ รู้ไหม เขาวินิจฉัยยังไง วัดความดัน 血压， ตอนวัดความดัน เด็กหญิงพบสิ่งผิดปกติ 发现不对劲， แขน2 ข้างความดันต่างกัน 一个高，一个低， ง่ายๆแค่นั้น 就这么简单。 แต่คนอื่นไม่คิดถึง 想到 โรงพยาบาล 4 แห่งไม่มีใครวัดความดัน 2 ข้างเลย 没人量过双侧血压， เก่งมาก 厉害的， เขาเป็นแบบนี้แหละ จะพูดอะไรเขาก็แบบนี้ 都这样。 โรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่แบบเก็บกด 大动脉炎 ฉันเคยเห็นแค่ในหนังสือ 见过 ในตำรามีแค่หน้าเดียว 叶脂 ก็เลยนะ แค่หน้าเดียวเขา 液脂 ดูออกหมด 出来了， ได้ยินเรื่องโรคหลอดเลือดอักเสบใหญ่ของหมอหลี่แล้ว 动脉炎的事听说了。 ก่อนหน้านี้คุณให้โจฮันตรวจเฟอร์ริตินดูแนวโน้ม 趋势 ก็คุณเตือนเขาเอง 他的 เราแค่พูดคุยกัน 跟过 ขอบคุณที่ช่วยพูดคุย 讨论。 คุณสังเกตนิ้วบวมผิดปกติก่อน หรือความดันต่ำก่อน สังเกตนิ้วบวมก่อน 到血压偏低。 ครั้งที่ 2 ไปเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ ตอนเขาถือแก้วดื่มน้ำ 次去病房，看他 ตอนที่หยิบแก้วดื่มน้ำ 拿杯时 เห็นว่าดัชนีและกลางมือซ้ายโค้งมากขึ้น 中指的弧度更大。 มีแนวทางแล้ว แต่ต้องวัดความดัน2 ข้างที่ห้องฉุกเฉินถึงยืนยันได้ 最终确认的。 ดี 所以 เคสนี้จะรวบรวมใส่คอสอบรมเดือนหน้า 培训课上， ชื่อคุณจะอยู่ในรายชื่อผู้จัดท 整理者里 ำพื้นฐานสำคัญมาก 重要。 แผนต่อไปคือสัญญกรรมทั่วไป พื้นฐานอายุรกรรมคุณเป็นข้อได้เปรียบ แต่ในสัญญกรรม อย่าพึ่งพามาก ต้องฝึกใช้มือก่อน 走吧。 ได้ยินว่าคุณจะไปสัญญกรรมทั่วไป ใช่ ดีนะ ศัลยกรรมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ 学到不一样的东西。 ๆ จะไปลงทะเบียนเมื่อไหร่ จะไปเลย ตอนอยู่ที่นี่ก็ดีมาก 哦，也挺好的， คุณจะเป็นหมอที่ดี 医生。 ตำแหน่งนี้ผ่าตัดยากหน่อย 不太好切。 คุณน่ะเหรอ 哦， คนใหม่ที่มาฝึก 软的。 หลินซูเว่ยหมิงชวน 魏明川， ครูฝึกของคุณ มาทำความรู้จักแผนก่อน 先认一下科室。 พยาบาลหัวหน้าลุยดูแลคำสั่งแพทย์ มีปัญหาจะติดต่อคุณ ตามเขาไปเลย พรุ่งนี้เริ่มเปลี่ยนผ้าพันแผลกับโพวิโดนไอโอดีน ตำแหน่งผ้าก๊อซสับยาปิดแผล วันนี้รัดแน่นแล้ว ห้องผ่าตัดอยู่ชั้น 5 ถุงคลุมรองเท้าอยู่ในตู้ อย่าใส่กลับด้าน แน่นอน แพทย์ประจำบ้านเขายุ่งมาก 他比较忙， เลือกเวลาที่เขาว่างถาม
เดินไปที่ห้องทำงาน 办公室 คุณดูแลเตียง 12 ก่อน เตียง 13 กับ 14 ไม่เยอะ 不多， ทำความคุ้นเคยกับเตียง 12 ก่อน วันนี้ต้องถอดสายระบายของเหลว ถ้าน้อยกว่า 50 มิลลิลิตร และสีอ่อนเหลืองถอดได้ ถอดแล้วเรียกผม 叫我。 ใช่ ได้ยินเรื่องเคสหลอดเลือดอักเสบใหญ่ของคุณแล้ว 听说了， วินิจฉัยได้ดีมาก แต่ที่นี่ให้พักไว้ก่อน 放一放。 สัญญกรรมต้องใช้มือ ผมยังไม่เคยเห็นมือคุณเลย บ่ายนี้ถอดสายจะดูให้ 好， หลินซู คนใหม่ 林树， วันนี้ลงทะเบียน วันนี้ถอดสายระบายได้ เช้านี้ผมดูแล้วปริมาณไม่ถึง 40 สีปกติ 颜色正常。 ให้ครูเว่ยช่วยถอด 带你拔。 อย่าถอดเอง คุณ ครั้งแรกก็แบบนี้แหละ พรุ่งนี้ขึ้นผ่าตัดจะยิ่งสั่นกว่า 更陡。 คุณลุงอย่ากังวล 紧张。 จอรูเล็ก 3 จุดผ่าตัด 2 กล้อง ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว เตรียมตัวก่อนผ่าตัดครบแล้ว ตรวจการแข็งตัวของเลือดดี ขึ้นผ่าตัด 9 โมงครึ่ง หัวหน้าทีมหมอมาถึงแล้ว 开始了啊！ แน่นอนคุณมา แบ่งส่วนนี้กล้ามเนื้อหน้าท้องแนวนอน เย็บยึด 5 แผ่นเรียบร้อย เย็บผิวหนัง 3 เข็มสุดท้าย ลินซู คุณเย็บ ระยะห่างไม่เท่ากัน เข็มแรกกับเข็ม 2 ห่างกัน 2 มิลลิเมตร ไม่เป็นไร เย็บผิวเป็นพื้นฐาน 皮肤缝合是基本功。 กลับไปฝึก 100 ครั้งจะมั่นใจ รู้สึกยังไง โอเค แต่เวลาหายใจแผลเจ็บนิดหน่อย 就是喘气的时候，刀口有点疼。 ทนได้ เสียงหายใจ 3-4 ครั้งต่อนาที 3到4次。 ฟื้นตัวปกติ อุณหภูมิ 36.5 องศา ชีพจร 78 ความดันนิ่ง หน้าท้องนุ่ม แผลหายดี 和良好。 พักผ่อนให้เต็มที่ก่อน หมอหลิน ยาต้านการแข็งตัวของเลือดเตียง 14 ล่ะ เฮปารินโมเลกุลต่ำ เป็นมาตรฐานป้องกันริ่มเลือดหลังผ่าตัด 2 กล้อง คุณยังไม่ได้สั่ง ผมจะสั่งเพิ่มเดี๋ยวนี้ หลังผ่าตัดให้สั่งตามรายการยาเลย ยาอาศัยความจำล้วนๆ ผมวินิจฉัยได้แม่นยำที่ห้องฉุกเฉิน แต่เขากลับลืมขั้นตอนสำคัญนี้ในการดูแลหลังผ่าตัด 管理里 ลืมใส่ยาที่ช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานที่สุด 的保命锁。 ตอนผมฝึกงานก็เคยลืมยาแบบนี้เหมือนกัน 时也漏过药。 นี่เอาไปใช้ได้เลย ขอบคุณครับ ทำไมมาตรวจอีกแล้ว ขอเช็คอีกรอบ เจ็บนิดหน่อย โอ้ย อาการเจ็บแบบเด้งกลับหลังผ่าตัดแผลเล็ก 微创术后， มีการระคายเคืองเยื่อบุช่องท้องไกลจากแผลผ่าตัด 急症。 ต้องมีสิ่งกระตุ้นแปลกปลอมในช่องท้องแน่ๆ สิ่งที่พบบ่อยหลังผ่าตัดมีแค่ชนิดเดียว การอักเสบแฝงของไต อาจารย์แหวกมีปัญหาแล้ว เตียง 14 มีอาการระคายเยื่อบุช่องท้อง บริเวณท้องน้อยขวาเล็กน้อย ก็เจ็บชัดเจน อาการเจ็บเด้ง กลับน่าสงสัย และไม่ได้อยู่ใกล้แผลผ่าตัดเลย รีบไปห้องผู้ป่วยด่วน 赶紧去病房。
ตรวจเลือดทั่วไปทำอัลตราซาวด์ช่องท้องฮีโมโกลบินลดลง 8 จุดจากก่อนผ่าตัด ผลอัลตราซาวด์ช่องท้อง พบของเหลวเล็กน้อยในท้องน้อยขวา มีจุดมืดเล็กน้อยแสดงเลือดซึม ไม่มากรอดูอาการและให้สารน้ำเพิ่ม ตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหลัง 4 ชั่วโมง ถ้าฮีโมโกลบินยังลดอีกค่อยว่ากัน คุณตรวจแผลผ่าตัดดีอยู่แล้วทำไมถึงนึกเช็คตรงท้องน้อยขวา เป็นนิสัย เวลาตรวจจะเช็คทุกจุดไม่จำกัดแค่รอบแผล เรียนจากห้องฉุกเฉิน นิสัยดีเก็บไว้ ถ้าเตียง14มีเลือดซึมเพิ่มน้ำเกลือเลย ปรับคำสั่งยาแล้วหรือยังกำลังสั่งเลย放开。ได้ยินมาว่าวันนี้คุณเย็บแผลบนเวทีแล้วโดนกู้หยันก็เรื่องปกติกู้มีฉายาว่า 2 มิลการเย็บต้องแม่นยำไม่เกิน 2 มิลลิเมตรเขายังด่าเด็กฝึกไม่ได้เลย หน้าตาดีแต่ไม่มีใครกล้าจีบลองคิดดูสิ 好看，愣是没人敢追。 ถ้าจูบกันจริงๆ เขาจะบ่นว่ามุมไม่ตรง 2 มิลลิเมตรจะทำไง แต่ฝีมือเขาดีจริงๆ อาจารย์ผมเคยบอก 确实好， คนที่กล้าติคุณตรงๆ คือคนดี ไม่มีใครติเลยน่ากลัวกว่า คุณเชื่อไหม 高才可怕。 เวลาคุยกับเขาก็มักนิ่งๆแบบนี้ เป็นคนเก็บกดแท้ 跟他说话永远这副德行。 ๆ รักษานิสัยนี้ไว้ หมอหลิน 继续保持。 ขอบคุณมากนะ 医生， ไม่เป็นไรเดินทางปลอดภัย ผมชื่อสโตน 您慢走。 สวัสดีครับ ผมหมอดูแลเตียง ขอทำการตรวจร่างกายตอนรับผู้ป่วย น้ำหนักเปลี่ยนแปลงไหมครับ ลดลงบ้างครับ 中有变化吗？ ลดประมาณเท่าไหร่ ครึ่งปีก่อนตรวจ 72 กิโล ตอนนี้ประมาณ 66 กิโล ลดไป 6 กิโล 72公斤， สูดลมหายใจลึก 大概66吧。 6公斤。 ๆ เจ็บเวลาหายใจไหม หายใจลึกไม่ขาดตอน 气没有中断。 กล้ามเนื้อหน้าท้องไม่เกร็ง น่าสงสัยว่ามีอาการเจ็บถุงน้ำดี ผลบวกไม่ชัดเจน เป็นอะไรไหม 没什么。 ตรวจร่างกายตามขั้นตอนปกติ ก่อนผ่าตัดอีก 2 วันจะตรวจอีกครั้ง พักผ่อนก่อนนะครับ น่าสงสัยอาการเจ็บถุงน้ำดี น้ำหนักลด 6 กิโลในครึ่งปี พบก้อนแข็งไม่เจ็บใต้กระดูกไหปลาร้า นี่คือ VARK lymphadenitis สัญญาณบ่งชี้มะเร็งลามในช่องท้อง รายงาน CT พบผนังถุงน้ำดีหนา ถ้าไม่ใช่อักเสบคือมะเร็ง ถ้าทำตามอักเสบถุงน้ำดีเฉียบพลัน ผ่าตัดแบบชดเชย ผ่าตัดแผลเล็กไม่สามารถตัดให้สะอาด เปิดดูแล้วพบว่าเป็นมะเร็งถุงน้ำดี เตรียมตัวไม่ดี ถือเป็นความผิดทางการแพทย์ 要事故。 ผมต้องการหลักฐานเพิ่ม เช่น CT เสริม หรือตัดชิ้นเนื้อต่อมน้ำเหลือง 或者淋巴结穿刺活检。 คุณหมอเว่ยผู้ป่วยเตียง 22 ตรวจร่างกาย ตอนรับมีเรื่องจะรายงานครับ อาการเจ็บถุงน้ำดีไม่ชัดเจน กดจุดถุงน้ำดีให้ผู้ป่วยสูดลมหายใจลึก 机器 ๆ สูดลมหายใจจนสุด ไม่ขาดช่วง เจ็บแบบทื่อๆ เจ็บต่อเนื่องไม่ใช่ปวดแสบ 不是锐痛。 อาการเจ็บถุงน้ำดีจากการอักเสบไม่จำเป็นต้องชัดเจนเสมอไป แบบเรื้อรังบางครั้งก็ปวดทื่อ แบบเฉียบพลันก็มีอาการไม่ชัดเจน ผู้ป่วยครึ่งปี น้ำหนักลดลง 6 กิโล จาก 72 เหลือ 66 ผู้ป่วยและญาติเขายืนยัน 家属都确认了。 6 กิโล嗯， บอกว่ากินไม่ค่อยลง คิดว่าเป็นปัญหาถุงน้ำดี แล้วก็ยังมีต่อมน้ำเหลืองใต้กระดูกไหปลาร้าซ้ายคลำได้ก้อนหนึ่ง 拉结 ขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร แข็งและติดแน่น 固定。 ไม่มีอาการเจ็บเมื่อกด ไปดูหน่อย 我去看看。 ผมจะตรวจเพิ่ม查一下。
และเพิ่ม CT เสริม ช่องท้องและอุ้งเชิงกรานพรุ่งนี้เช้าหยุดผ่าตัดเตียง 22 ไว้ก่อน 手术先停了。 ทำไมหยุดผ่าตัดเตียง 22 为什么？ อาการเจ็บถุงน้ำดีไม่ชัดเจน น้ำหนักลดชัดเจน มีต่อมน้ำเหลืองใต้กระดูกไขปลาต่อมน้ำเหลืองหลอดเลือด 结 มะเร็งถุงน้ำดีอย่างน้อยระยะ 3 ลามเยื่อหุ้ม 3期，侵犯浆膜了。 ต่อมน้ำเหลืองข้างท่อถุงน้ำดี และข้างหลอดเลือดใหญ่ในช่องท้อง มีการลามต่อมน้ำเหลือง ไม่ใช่อักเสบถุงน้ำดี ไม่เคยเป็นเลย ผมจะไปหาหมอหาร CT เสริมยืนยันอย่างน้อยระยะ T3 至少 T3。 ต่อมน้ำเหลืองข้างหลอดเลือดใหญ่ในช่องท้องลามหลายจุด การส่องกล้องในช่องท้องไม่ได้ผลแน่ ให้แพทย์กับมะเร็งร่วมวินิจฉัยทำ PET-CT ก่อนดูว่ามีการลามไกลหรือไม่ ใครตรวจร่างกายก่อนผ่าตัดหมอลินชูวิง พบต่อมน้ำเหลืองใต้กระดูกไขปลาราซ้าย น้ำหนักลด อาการเจ็บถุงน้ำดีไม่ชัดเจน รวมกันแล้ววินิจฉัยได้ ให้เขาดูแลเตียงนี้ต่อ ผล CT บอกไม่ใช่อักเสบถุงน้ำดีธรรมดา ตอนนี้คิดว่ามีเนื้องอก 占位性病变。 เราจัดให้ทำ PET-CT และให้แผนกับมะเร็งร่วมวินิจฉัยแล้ว อาการรุนแรงไหมต้องตรวจเพิ่มถึงจะรู้ 进一步检查才能判断。 เราจะรีบดำเนินการ คุณป้าจะทำ CT อีกครั้ง หลังมะรืนนี้เช้า 做拍 CT， แล้วแผนมะเร็งจะสรุปแผนรักษา หมอ 医生， เนื้องอกคือมะเร็งใช่ไหม 是不是就是癌？ รอผลตรวจยืนยันอีกที เชื่อใจเราจะรีบจัดการ 尽快。 ขอบคุณครับ สุดท้ายต้องเก็บชิ้นเนื้อครบ 10 ชิ้น 10块碎片， บริเวณตับและถุงน้ำดี พบจุดเมตาบอลิซึมสูง 2 จุดเล็ก 高代谢灶， จุดใหญ่สุดประมาณ 1.2 เซนติเมตร ต่อมน้ำเหลืองข้างหลอดเลือดใหญ่ในช่องท้องหลายจุดเมตาบอลิซึมสูง มีการลามไกลลามตับและต่อมน้ำเหลือง 八节短， ระยะอย่างน้อย IVB ไม่มีทางผ่าตัดแล้ว แนะนำให้ทำเคมีบำบัด ใช้ยาเจมซิทาเบนกับซิสปลาติน ต้องประเมินตับและไตก่อน ส่งต่อแผนมะเร็ง ให้แผนกับมะเร็งกำหนดแผนเคมีบำบัด ไปบอกผู้ป่วยเตียง 22 เรื่องส่งต่อ 说的是 หมอเสี่ยวหลิน ผมจะย้ายขึ้นชั้นบนแล้ว แผนเคมีบำบัดแผนกำมะเร็งจะอธิบายละเอียด 说 ถ้าไม่สบายกดระฆังเรียกได้เลย ขอบคุณที่ตรวจเจอ ถ้าไม่ใช่คุณ คงผ่าตัดตามอักเสบถุงน้ำดี ถึงผ่าตัดแล้วค่อยรู้ จะยุ่งยากกว่านี้อีก พักผ่อนให้เต็มที่นะ ยิ้มกันอยู่เรื่อย ทายถูกแล้ว วันนี้โอจูทำได้ดี มือเริ่มตามทันแล้ว เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย ฟ
รู้ไหมโรคที่หอบหืดเจอบ่อยที่สุดคืออะไรไอทั้งนั้นเช้าเจอคนไข้12 คน 11 คนไออีกคนมารับผลตรวจตอนนี้ได้ยินไอก็อยากฟังปอดเลยเมื่อวานกินข้าวข้างๆมีคนไอ2 ครั้งเกือบจะฟังไม่ออกงั้นมาหอบหืดเลยจะได้รักษาไอโดยเฉพาะไม่เอาฉันจะไปศัลยกรรมกระดูกดีเลยกดแค่ครั้งเดียวก็เข้าที่รวดเร็วทันใจไม่เหมือนหอบหืดเลยไอมา2 อาทิตย์แล้วยังไม่หายคุณว่าเร่งด่วนไหมแล้วคุณละศัลยกรรมเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าคุณเจอเคสหนักอีกแล้วเป็นโรคอะไรมะเร็งถุงน้ำดีตอนฉันเข้าโรงพยาบาลคิดว่าเป็นถุงน้ำดีอักเสบคุณวินิจฉัยยังไงตรวจร่างกายซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณเหมือนมี CT สแกนติดมือคนอื่นจับดูไม่เจออะไรแต่คุณจับทีเดียวเจอมะเร็งเลยคนไข้ละเป็นยังไงบ้างส่งต่อไปแผงมะเร็งแล้วเคมีบำบัดนับว่าเจอเร็วไหมไม่เชิงมันลุกลามไปแล้วแย่เลยไม่พูดเรื่องนี้แล้วมากินข้าวกันวินิจฉัยว่าเป็นหลอดลมอักเสบแนะนำเปลี่ยนยาปฏิชีวนะต่อเนื่องเอาผลเลือดครั้งก่อนออกมาดูแนวโน้มดูการเปลี่ยนแปลงของเม็ดเลือดขาวและอีโอซิโนฟิลรักษาไม่ควรดูแค่จุดเดียวต้องดูเป็นเส้นทางอีโอซิโนฟิลเพิ่มขึ้นไอแห้งซ้ำๆใช้ยาปฏิชีวนะ2 รอบไม่หายคุณลองคิดดูอีกทียังเป็นหลอดลมอักเสบไหมตรวจ IgE และสารก่อภูมิแพ้ฉุกเฉินส่งเคสมาหญิง43 ปีปวดท้องเฉียบพลันCT พบความผิดปกติรอบหลอดเลือดลำไส้เล็กเชิญไปศัลยกรรมด่วนคนไข้ถูกส่งมาแล้วตอนกลางคืนเริ่มปวด8 โมงคิดว่าอาหารเป็นพิษแต่ยิ่งปวดมากขึ้นทนอยู่บ้านหลายชั่วโมงอาจารย์เวส่งเคสฉุกเฉินมาท้องเฉียบพลันหญิง43 ปีCTบอกหลอดเลือดลำไส้ผิดปกติมีน้ำในช่องท้องความดันต่ำ 90-60 ให้เติมน้ำและยาขึ้นความดันก่อนตรวจเลือดทั่วไปตรวจเคมีและการแข็งตัวของเลือดทำ CT เสริมช่องท้องผมจะตรวจให้คุณผ่อนคลายที่สุดเจ็บกดทั่วท้องเจ็บเวลาปล่อยกดเสียงลำไส้เบาลงแต่ยังมีอยู่ไม่เหมือนลำไส้ตายหรือลำไส้ทะลุนิ้วเจ็บมานานเท่าไหร่ครึ่งปีตื่นเช้ามือแข็งคิดว่าเป็นรูมาตอยด์หันหน้ามาเผชิญแสงรอยแดงบนหน้าแดดทำให้แย่ลงไหมปกติเป็นแผลในปากเรื้อรังและผมร่วงไหมหน้าร้อนแย่ลงแผลเรื้อรังเป็นซ้ำๆสระผมร่วงเป็นกำฉันคิดว่าเป็นแค่ร้อนในกับอายุมากขึ้นม้วนขากางเกงขึ้นหน่อยรอสักครู่เม็ดเลือดขาวต่ำเกล็ดเลือดต่ำไม่ใช่ติดเชื้อหรือเสียเลือดอาจเป็นจากปลูกถ่ายไขกระดูกหรือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเม็ดเลือดขาว 2.8 เกล็ดเลือด 89 ผลเลือดผิดปกติถ้าเป็นแค่ขาดเลือดลำไส้เฉียบพลันเม็ดเลือดขาวควรสูงขึ้นสั่งตรวจ CTA ช่องท้องดูเส้นเลือดเติมน้ำเกลือรักษาความดันหม้อเว่ยผมเจอสัญญาณนอกช่องท้องด้วยอะไรนะบวมข้อปลายนิ้วมือ2 ข้างแบบสมมาตรมีผื่นผีเสื้อที่หน้าแดดทำให้แย่ลงมีจ้ำเขียวลายตาข่ายที่ขาทั้ง2 ข้างบอกว่าปวดข้อครึ่งปีแผลในปากเป็นซ้ำๆผมร่วงหนักมากบวกกับเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำตอนนี้ตรวจปัสสาวะพบโปรตีนสูง2 ขีดสงสัยอะไรหรือโรคพุ่มพวงปวดท้องอาจเป็นลำไส้อักเสบจากพุ่มพวงเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองสั่งตรวจภูมิคุ้มกันด่วนแล้วเร็วที่สุดพรุ่งนี้เช้าได้ผลทำ CTA ดูเส้นเลือดก่อนถ้าอุดตันต้องผ่าตัดถ้าไม่ตรวจถ้าลำไส้ตายขึ้นมาผมจะโทรหาหมอฮั่นก่อนเรื่องนี้ไม่ใช่เราตัดสินเองได้หมอฮั่นขอโทษนะครับโทรหาคุณดึกไปหน่อยมีเคสฉุกเฉินท้องเฉียบพลันอาการค่อนข้างซับซ้อน CT บอกว่าหลอดเลือดลำไส้ผิดปกติแต่ผลเลือดไม่เหมือนขาดเลือดเฉพาะที่นักศึกษาแพทย์ฝึกงานเจอสัญญาณโรคภูมิคุ้มกันสงสัย SLE ใช่ผมก็คิดว่าไม่ใช่ท้องเฉียบพลันทั่วไปรีบทำ CTA ตรวจภูมิคุ้มกันด่วนเร็วที่สุดพรุ่งนี้เช้ามาดูผลนะครับ
来看一下。 ได้ครับ หมอฮั่นจะมาดูเช้า 来看， คืนนี้ทำ CTA ก่อน รักษาอาการให้มั่นคง ถ้าคุณวินิจฉัยถูก 如果是对的， หลอดเลือดอักเสบต้องใช้ยาสเตียรอยด์ไม่ใช่ผ่าตัดแก้ได้ แต่ถ้าผิด 如果是错了， รอผลภูมิคุ้มกัน 一指标的时候， ลำไส้คงเสียหายแน่ ไม่ใช่ผ่าตัดช่วยได้ แต่ถ้าผมผิด 我错了。 แลกมาด้วยการตัดลำไส้ หลอดเลือดลำไส้ใหญ่ไม่มีอุดตัน 山色， ท่อเลือดเปิดดี แต่ผนังลำไส้เล็กบวมเป็นช่วงๆ หลอดเลือดเล็กผิดรูป พร่ามัว คืนนี้รักษาแบบประคับประคองก่อน งดอาหาร เติมน้ำเกลือ เจ็บมากให้ยาแหลม3 นาที เฝ้าระวังใกล้ชิด ถ้ามีอะไรเปลี่ยนรีบบอกผม หมอฮั่นจะมาราว8 โมงเช้า ตัดสินใจเองนะ เจาะเลือดตรวจแก๊สในเลือดและแลคเทตด่วน 和乳酸 รับทราบ แลคเทต 2.8 ลำไส้ขาดเลือด 在缺血， ANA ต้านนิวเคลียร์บวก 阳性。 ระดับต่ำ1 ต่อ 640 CTA ตัดอุดตันออกแล้ว แต่แลคเทตสูงในลำไส้ 肠道 ผนังลำไส้เล็กบวมเป็นช่วง 阶段性水肿， ๆ ถ้าแย่ลงจะเนื้อรั่ว 自然就是坏死。รั่วแล้วต้องผ่าตัดเปิดท้อง เป็นผ่าตัดฉุกเฉิน อัตราตายสูงจากผ่าตัดฉุกเฉินพวกนี้ คุณรู้ดี ผมอยากส่องกล้องตรวจช่องท้อง เข้าไปดูหน่อย ถ้าเจอเน่าตัดทิ้งเลย 想就地切除， ถ้าไม่มีก็ปิดท้อง อย่างน้อยก็รู้สถานการณ์ หมอฮั่น ผู้ป่วยมีสัญญาณนอกช่องท้องด้วย 一些腹部以外的发现， บอกว่าข้อปลายนิ้วมือทั้งสองข้างบวมเท่ากัน 近端直肩关节对称性肿胀， บนแก้มเห็นผื่นแดงจาง 可见淡红色皮疹， ๆ กระจายแบบปีกผีเสื้อสองข้าง 状分布， ขาทั้งสองข้างมีจ้ำเลือดกระจาย 青斑， ผู้ป่วยปวดข้อมาแล้วครึ่งปี มีแผลในปากเป็นๆ หาย ผมร่วงมากขึ้นเป็นปี แต่จัดแล้วหน้าแดงขึ้น 斑加重， ผลเลือดขาว 2.8 เกล็ดเลือด 89 ปัสสาวะมีโปรตีน 2 บวก 加号， ANA ต้านนิวเคลียสบวก 1 ต่อ 640 สถานการณ์รุนแรงกว่าที่คิด 比较严重。 ANA บวกหมายความว่าอะไร 说明什么？ อาจเป็นการติดเชื้อก็ได้ ต้านนิวเคลียสบวก ยาก็เป็นสาเหตุได้ 1 ต่อ 640 มักเกิดจากการติดเชื้อระดับสูง ANA ปกติมักต่ำกว่านี้ และเขามีเกณฑ์มากกว่า 6 ข้อ ตรงตามเกณฑ์วินิจฉัยโรค SLE อาการทางคลินิก แล้ว ANA ล่ะ 题呢？ ผลตรวจล่าช้าต้องตรวจซ้ 实验室说需要复测， ำ คาดว่าจะได้ผลตอนเที่ยง คุณให้ผมถือชิ้นลำไส้ขาดเลือด 缺血的肠子， ไว้รอผลตรวจตอนเที่ยงเหรอ 简单。 ยังมีปัญหาอีก ถ้ารักษา SLE 斑狼疮痔 ใช้สเตียรอยด์ขนาดสูงใช่ไหม 甲强龙，对吗？ ถ้าระหว่างใช้สเตียรอยด์ลำไส้ทะลุ 过程中肠道穿孔了， เราจะจับไม่ได้ พอรู้ก็กลายเป็นช็อกติดเชื้อ ช็อก ให้เวลาคุณมากกว่าชั่วโมง ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนก่อน 10 โมง ให้ผ่าตัดตรวจเลย ไม่มีหลักฐานชัดเจน ก็ผ่าตัดตรวจ คุณจับตาดูแลคเตตกับเขา ตรวจทุกชั่วโมง เกิน 4 ไม่ว่าอย่างไร ผ่าตัดเลย เหลืออีก1 ชั่วโมง 18 นาที อาจารย์เหวยผมขอให้แผนกับภูมิคุ้มกัน เร่งปรึกษา 一颗紧急会诊， ตกลง 确定。 แผนกบตรวจเลือด สัญญกรรมกระดูก จูเซ่เหมย ขอผล C3 กับ C4 ด่วน ขอออกผลก่อนได้ไหม ผู้ป่วยชื่อจูเซลเหมย ขอออกผลก่อนหน่อย เราต้องใช้ด่วน ได้ ผมจะขออนุมัติ ถ้าคุณถูก 对了， คุณช่วยชีวิตเขาได้ ถ้าคุณผิด 错了， หมอฮั่นจะรับผิดชอบ 我担着。 หมอ เขาปวดมากขึ้น 疼了， ฉุกเฉินบอกว่าอาจต้องผ่าตัด ทำไมยังไม่ผ่า เรากำลังรักษา ให้สารน้ำและยาแก้ปวดอยู่ ทำไมยังปวดอยู่ 是疼。 พวกคุณเป็นยังไงกันแน่ ควรผ่าตัดดูหน่อยไหม 看看，
หมอฉุกเฉินบอกอาจต้องผ่าทำไมขึ้นมาแล้วไม่ผ่าเขาปวดขนาดนั้นพวกคุณทำให้ผมผิดหวังผมรู้ว่าพวกคุณกำลังรักษาผมแค่กลัวเข้าใจว่าผลตรวจจะออกเร็วๆนี้我马上就出 จะมีแผนชัดเจนจะไม่ปล่อยให้เขารอนานศัลยกรรมกระดูกผล C3 ที่เราขอ 0.21 C4 กำลังตรวจค่าปกติขั้นต่ำ 0.9 แต่ได้ 0.21 ต่ำมากได้รับทราบขอบคุณเกณฑ์คัดกรอง ANA บวกเกณฑ์เสริมคะแนนรวมเกิน 10 ถือว่า总分超过10分即可 วินิจฉัยว่าเป็น SLE ข้ออักเสบ 6 คะแนนผื่นปีกผีเสื้อ 6 คะแนน蝶形红斑6分 ระบบเลือด 7 คะแนนไต 4 คะแนน肾脏4分 C3 ลด 3 คะแนน3分รวม 26 คะแนนเกินเกณฑ์วินิจฉัย 10 คะแนนมากมายพอแล้วต่ำกว่าค่าปกติถึง 1 ใน 4 ลดลงอย่างมากรวมทั้งข้ออักเสบผื่นปีกผีเสื้อโปรตีนในปัสสาวะเม็ดเลือดต่ำ 2 อย่าง 血象双低 บวกกับค่าคอมพลีเมนต์ 0.21 และแอนติบอดี ANA 1. ไม่ต้องรอถึงเที่ยง DNA สายคู่核糖核酸ต่ำแค่ 0.21 这么低，พออหันคอมพลีเมนต์ลดหนัก 严重降低 รวมกับ ANA สูงต่ำและอาการหลายระบบ ผมเป็นหมอศัลยกรรมถือมีด ผมไม่วินิจฉัย SLE การวินิจฉัยสุดท้ายต้องให้แผนกับภูมิคุ้มกันโรค พวกเขาอยู่ไหน 但必须由风湿免疫科来下。 ใกล้ถึงแล้ว อีก 20 นาที 20 นาทีถัดไป ถ้าแผนกับภูมิคุ้มกันยังไม่มา หรือไม่กล้าลงชื่อ 人没到， ผมจะใช้กฎสัญญกรรมดันคนขึ้นผ่าตัด หมอหลิน ค่าดัชนีจาก 2.8 เป็น 3.4 เกิน 4 คือขาดเลือด 从昨晚的2.8整到了3.4 ใกล้จุดเนื้อเน่าที่ไม่หายกล่าวหลิน 已经不可逆的坏死临界点 หัวหน้าใหญ่เมื่อกี้ไปไหน ฉุกเฉินบอกจะผ่าตัดไม่ใช่เหรอ เขาปวดจนเสื้อเปียกหมดแล้ว เมื่อไหร่จะผ่า 衣服都湿透了。 เรากำลังรอผลสำคัญและปรึกษาเฉพาะทาง ถ้าเป็นอย่างที่สงสัย 专科会诊 ห้ามผ่า 我们怀疑的那种情况 ผ่าตัดไม่ช่วยแก้ขาดเลือด กลับเสี่ยงชีวิตมากกว่า 不了缺血 ไม่ผ่าแล้วเขาจะไม่ปวดไหม พวกคุณไม่มั่นใจรักษาใช่ไหม ถ้าไม่ได้จริง ๆ จะย้ายโรงพยาบาลได้ระหว่างทาง ถ้าลำไส้ทะลุ จะเกิดช็อกติดเชื้อ ผมกำลังดูแลแลคเตตเขา ประตูห้องผ่าตัดเปิดอยู่ ขอเวลาอีก 20 นาที ผมเป็นหมอศัลยกรรมทั่วไป หมอหลินทีมปรึกษาไปถึงไหนแล้ว น่าจะกำลังมา คนคลอดยังไม่มา 你们的会诊医生到哪儿了 กำลังมาแล้ว เปลี่ยนผ้าพันแผลเตียง 27 เสร็จแล้ว วันนี้ไม่ต้องดูแลเตียงอื่น โจสวีเหมยเตียงไหน 做完了， ทางนี้ 不用兼顾别的床。 ยืนยัน SLE กำเริบ หลอดเลือดลำไส้อักเสบจาก SLE หลอดเลือดเล็กอักเสบภูมิต้านทานกระจาย 狼疮基本确定 ผ่าไปก็ไม่ช่วย 膜血管炎 ถ้าเซลล์ภูมิต้านทานยังโจมตีหลอดเลือด ตัดลำไส้ส่วนนี้ ต่อใหม่ก็ยังขาดเลือดเหมือนเดิม แนะนำให้ใช้เมทิเพรดนิโซโลน 1 กรัม ต่อเนื่อง 3 วัน ส่วนไตเรารับผิดชอบ เรื่องผ่าตัดก่อน 甲强龙一克冲击 ให้ยาสเตียรอยด์อย่าถอนทีมผ่าตัด แจ้งวิสัญญี 归我们管 เก็บทีมไว้ ตรวจแลคเทตและสัญญาณช่องท้องต่อ 手术室别撤， ถ้ามีอะไรผิดปกติที่ผมไม่ชอบ พร้อมผ่าตัดทันที ไม่มีข้อแม้ 腹部体征 ไปบอกคนไข้ว่าโรคนี้ 喜欢的变化。 ควบคุมได้ด้วยยาเท่านั้นมาตรวจตามนัดเรื่อยๆ ผลออกแล้ว 别人说这个病 เป็น SLE ภูมิคุ้มกันตัวเองทำงานผิดปกติ โจมตีหลอดเลือดลำไส้ เลยปวดรุนแรงขนาดนี้ 斑狼疮 พื้นแดงบนหน้า 系统出了问题 ผมร่วง ข้อเจ็บ 血管 ทั้งหมดคืออาการของโรคนี้หมอหลี โรคนี้รักษาหายไหม 斑 ไม่หายขาด 关节疼 แต่ควบคุมได้แน่นอน 上结出来的果子 กินยาตรงเวลา 这病能治好吗？ มาตรวจตามนัด
เขาจะไม่เสี่ยงต้องผ่าตัดฉุกเฉินอีก ไม่ต้องทนปวดจนเหงื่อแตกตอนกลางคืน 按时 มาตรวจตามนัด เขาจะไม่ต้องเสี่ยงผ่าท้องตลอดเวลาอีก 切肚子的危险。 ไม่ต้องเจ็บจนเหงื่อแตกตอนกลางคืนแล้ว ใช้ชีวิตยังไงก็ทำไป 就怎么过日子。 ขอแค่ใช้ชีวิตได้ก็พอ งั้นก็ต้องควบคุม หมอคะ คันมาก 痒， คันจนทรมาน 痒 เมื่อวานไปหาหมอ 湿疹 หมอบอกแผลหายดีเลยคันนิดหน่อย 有点痒 เป็นเรื่องปกติของแผล เป็นที่กำลังขึ้นใหม่ ให้ทายาลดแผลเป็น แต่ทาแล้วไม่หาย 用 กลางคืนคันจนหลับไม่ได้เลย 在里面。 ไม่ใช่แผลเป็นขึ้นใหม่ ทนหน่อยอาจเจ็บนิดหน่อย 会有一点疼。 แล้วจะดีขึ้นจริง ๆ เรื่องนี้ทำผมทรมานเกือบอาทิตย์จนเหมือนบ้า หมอดูออกยังไงครับ 你怎么看出来的？ เส้นไหมต่อต้านร่างกาย แค่ทำความสะอาดก็พอ ไม่ต้องใช้เครื่องมือแพทย์ 设备 ใช้สัญชาตญาณวินิจฉัยชัดเจนขึ้น นี่ครั้งที่ 3 ในปีนี้แล้ว 次了 ทำงานคลินิกมา 15 ปี 5年 ผ่าตัดถุงน้ำดี ไส้ติ่ง และไส้เลื่อน นับพันเคส ผ่าตัดสวยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เลื่อนตำแหน่งต้องมีบทความตีพิมพ์ ในวารสารหลัก 2 เรื่อง ไม่มีเคสแปลกใหม่ ไม่มีข้อมูลวิจัยล้ำหน้า จะเขียนอะไรดีล่ะ 什么东西？ รวบรวมเคสของโจเซเหมย จากฉุกเฉินที่วินิจฉัยผิดภาระหนักมาก 送入 ถึงการใส่สายสูญหลอดเลือดใหญ่ จนถึงการตรวจภูมิคุ้มกัน และรักษาแบบประคับประคอง 接保守治疗。 จะทำไทม์ไลน์และภาพ CT ทั้งหมด 一截图 เปรียบเทียบกราฟแลคเตตก่อนและหลังใช้ยา 和曲线 ผมจัดเก็บทั้งหมดตามลำดับเวลา 做了归档。 โรคหลอดเลือดใหญ่และหลอดเลือดลำไส้ที่เกิดจากหลอดเลือดอักเสบ โรคภูมิคุ้มกัน และอาการในช่องท้องที่พบน้อยมากในศัลยกรรมทั่วไปเกือบต้องขึ้นโต๊ะผ่าตัด ความแปลกของเคสนี้ และเงื่อนไขทางพยาธิวิทยา ตรงตามเกณฑ์รายงานเคสคุณภาพสูง อย่างสมบูรณ์ คุณรวบรวมเองหรือ ใช่ครับทำไมไม่เก็บไว้เป็นแนวทางรักษาของตัวเอง 一做法， ตอนตรวจเยี่ยมของหัวหน้าแผนกอก 之后 คุณเป็นคนรับผิดชอบเรียกประชุมฉุกเฉินนั้น 紧急会诊。 คุณไม่ยอมแพ้ ขอบคุณนะลีซู ไปทำงานเถอะ เตียง 16 บ่ายนี้จะรับคนไข้เข้าครับ ชีวิตนี้อยู่ยากจริง 没法活了。 ๆ สอบประเมินแพทย์ฝึกหัดอีก 2 สัปดาห์หน้า 考核 ทฤษฎีและปฏิบัติผ่านแค่ 65% 到65%。 สอบไม่ผ่านโดนหักค่าตอบแทนเกือบครึ่งเดือน และเลื่อนเวลา แพทย์ฝึกหัดที่นี่ก็แข่งขันกันหนักเหมือนกันนะ ข้อสอบใหญ่ครั้งนี้ในสัญญกรรม 大题 คือความผิดปกติของระบบท่อน้ำดี 解剖变异 นอกจากหัวหน้าห้องผ่าตัด 上的大主任 ใครจะจำท่อน้ำดีที่วกไปวกมานั้นได้ ผมตั้งใจจะไปกระดูก แต่ตอนนี้ต้องจำแผนที่ท่อน้ำทิ้ง จะบ้าแล้ว อุณหภูมิปกติ 下水道图纸 น้ำระบายออกน้อยกว่า 10 มิลลิลิตร และใส เสียงลำไส้กลับมาแล้ว เตียง 18 ผ่านเกณฑ์ออกจากโรงพยาบาล หลังผ่าตัดผ่านกล้อง สามารถทำเรื่องออกได้ เฮ้อไม่ได้ดื่มแล้วนะ 和腹腔镜胆囊切除术出院标准。 เพิ่งรับกุ้งแช่แข็งมาหลายกล่อง ที่นี่ต้องมีคนดูแลร้านตลอด 酒， อย่าห่วงเลย 颗冻虾， ผมให้น้องเล็กกินเสร็จแล้วจะนอนเลย พอแล้วพรุ่งนี้เช้าส่งของเสร็จจะกลับเลย 喂完老二睡觉， หมอหลินจะกลับได้ไหม รถผมจอดไว้นาน3 วันแล้ว 发完就回去。 ค่าจอดรถเกือบพอซื้อปลาถูครึ่งตันแล้ว อย่าเพิ่งรีบ ผมขอดูหน่อย แผลผ่าตัดที่ท้อง เจ็บไหม 我看一下 ไม่เจ็บแล้ว 口 รู้สึกสดชื่น หลังปวดเล็กน้อย ปกติเตียงแข็งไปหน่อย บ่าและสะบักขวาปวดมาก คุณยังไม่ไปไหน 这病床垫子太硬， ทำไมพยาบาลบอกว่าผมผ่านหมดแล้ว 不行。 อย่าเก็บเงินค่าที่พักเพิ่มอีกวันใช่ไหม
ทำไมพยาบาลเมื่อกี้บอกว่าผมผ่านหมดแล้ว 全合格了。 อยากเก็บค่าที่พักเพิ่มอีกวันใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ในช่องท้องคุณอาจมีน้ำรั่วซึม ยกเลิกการออกจากโรงพยาบาลเตียง 18 เขาไม่สามารถไปได้ พูดอะไรเนี่ย ผมตรวจมาตรฐาน 3 รอบแล้ว อุณหภูมิเลือดน้ำระบายครบตามเกณฑ์ แน่นอนว่าผ่าตัดโดยหมอหลัก แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรบอกว่าเขาไปไม่ได้ เขาแค่เรอ ผมวินิจฉัยเขามีอาการกระตุ้นกระบังลมที่อธิบายไม่ได้ และปวดร้าวไปบ่าขวา แค่เร็วก็ทำให้นอนบ่าปวด นี่แหละคือเหตุผลหยุดออกจากโรงพยาบาล เขาเป็นคนขี้ระแวงที่ห้องฉุกเฉิน จะมาใช้กับศัลยกรรมได้ยังไง เขายังไม่มีอาการเยื่อบุช่องท้องอักเสบเลย ผนังหน้าท้องก็ไม่มี เพราะน้ำรั่วน้อยมาก หรือถูกเยื่อหุ้มล้อมไว้ ตอนนี้กระตุ้นแค่เส้นประสาทกระบังลม เขาออกไปได้ไม่เกิน 12 ชั่วโมง ถ้าเยื่อหุ้มล้มเหลว น้ำดีจะไหลเข้าช่องท้องอย่างแรง เขาจะไม่มีโอกาสกลับมาโรงพยาบาลอีก ใครว่าคนไข้ผมมีน้ำรั่วในช่องท้องเตียง 18 เส้นประสาทกระบังลมถูกกระทบ ผมสงสัยว่าบริเวณผ่าตัดอาจมีจุดรั่วซ่อนอยู่ปลายหลอดรั่ว หรือมีความผิดปกติทางกายวิภาค ผมต้องดูคลิปกล้องส่องตรวจยืนยัน ตามผมมา ผมจะให้คุณเห็นด้วยตาตัวเอง ว่าที่ผมใช้คลิปหนีบไทเทเนียมสะอาดแค่ไหน สัญลักษณ์กายวิภาคชัดเจน ไม่มีความผิดจริง เย็บเรียบร้อยสมบูรณ์ ผมนั่งดูที่ต้นไม้ 20 นาที ไม่เห็นน้ำหยดเดียว น้ำรั่วมาจากไหน ย้อนกลับ 30 วินาที ขยายพื้นที่บนเตียงตับ 1 ใน 3 ส่วนบนกลาง บรูข้างห้องสีสมองทอน้ำดีว่ายง คุณรู้ไหมบรูข้างห้องสีสมองเกิดน้อยกว่า 1% ที่ทำให้น้ำดีรั่วรุนแรงน้อยกว่า 1 ใน 1,000 คุณแค่เห็นเขาเรอ ก็จะสรุปความน่าจะเป็น 1 ใน 100,000 นอกจากน้ำดีไปกระตุ้นเส้นกระบังลม ไม่มีเหตุผลอื่นที่อธิบายอาการเกร็งกระบังลม และปวดร้าวบ่าขวาได้ ถ้าเป็นรูรั่วที่รูข้างห้องสีสมองจริง ตอนนี้ถุงน้ำดีเต็มไปด้วยน้ำดีแล้ว แค่เขาลุกขึ้น หรือเคลื่อนไหวแรงๆ น้ำดีที่เยื่อหุ้มล้อมไว้จะไหลออก เข้าช่องท้องอย่างอิสระ วิธีเดียวที่ยืนยันได้คือทำ ERCP ส่องกล้อง ฉีดสี แต่มีโอกาส 10% ที่จะทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบรุนแรงถึงตาย ถ้าเขาไม่รั่ว แต่ตายเพราะตับอ่อนอักเสบ คุณกล้าลงชื่อรับผิดชอบไหม ผมบอกแล้วเตียง 18 คุณไปไม่ได้ หมอหลินบอกแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้น เรารับผิดชอบไม่ไหว ผมเซ็นออกเอง ผลที่ตามมาคุณต้องรับเอง เอกสารส่งครบแล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรจำกัดเสรีภาพผมฟงเจี้ยนเก๋าวางกระเป๋า น้ำดีในช่องท้องคุณ ถ้าทำงานหนักจะทำให้เยื่อหุ้มขาด อย่าขู่คนอื่น แน่นอน ติ้งหนาน กดลิฟต์ไว้ แจ้งห้องผ่าตัด 9 กับฝ่ายวางยาพร้อมใส่สายสวน ครูเวก ผมจะไปเรียก เปิดเลย 6 ความดันตกเหลือ 85/55 ช็อกติดเชื้อเริ่มแล้ว เว้รีบทำเร็วหน่อย ล้างด้วยน้ำเกลือเย็น เช็ดเตียงและผ้าก๊อกให้แห้ง เอาผ้าก๊อกแห้งมาให้ผม กดห้ามเลือด นั่นแหละ เข็มเย็บไหมโพลีโพรฟิลีน 5/0 失真器， กูรันคุณเย็บเลย 你来缝。 รอยเย็บสะอาดหมดจด 干干净净， ไม่มีน้ำซึมแม้แต่น้อย ล้างช่องท้องด้วยน้ำเกลืออุ่นจำนวนมากหลายรอบ 冲洗腹腔。 ช่องว่างข้างนอกโพรงสมองที่ 4 มีโอกาส 1 ใน 100,000 แต่ผมไม่ได้เห็น รั่วก็คือรั่ว ถ้าไม่ใช่คุณกดใบออกจากโรงพยาบาล ตอนนี้เขาคงตายบนรถไฟฟ้าเย็นแล้ว จังหวะสะอึกของเขา มันบังเอิญมาก ผมเห็นถึงมีข้อสงสัย
แล้วคุณเย็บ3 เข็มห่างเท่ากันเป๊ะ你那3针缝合间距一模一样。 เนื้อเยื่อเปราะบางขนาดนั้น ถ้าเป็นผมคงรับแรงไม่ไหวกับชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อด้านล่าง 层的筋膜。 พรุ่งนี้บ่าย 3ที่ห้องเปลี่ยนผ้าพันแผลศัลยกรรมทั่วไป เอาหนังหมูใหม่มาด้วย ผมจะสอนคุณเย็บแบบตึงสูงศัลยกรรมทั่วๆ เย็บแบบตึงสูง เจอผนังหน้าท้องที่มีไขมันหนาและตึงมากแบบฉุกเฉินที่มุมหน้า เย็บแบบไม่ต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงจะปีบรัดผิวหนังทำให้แผลผ่าตัดปริปี้แตกดูชั้นเนื้อดีๆ เข็มเข้าไกล เข็มออกไกล เข้าออกห่างขอบแผล1 เซนติเมตรตั้งฉาก90 องศา ไม่ใช่แทงเฉียง แทงตรงลึกสุด เกี่ยวเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อลึก เข้าใจไหม ลองทำดู หยุดไม่ถูกต้อง 支点不对， ยังใช้แรงมากเกินไป พยายามตั้งเข็ม 来，进， เข้าออก คุณตาแหลมมาก รวมเบาะแสทางอายุรกรรม เหมือนเรดาร์เป๊ะ แต่ในศัลยกรรมทั่วไป ตาแหลมแค่ไหน ก็ช่วยถือมีดไม่ได้ เย็บอีก 200 เข็ม ก็พร้อมขึ้นเวทีเย็บผนังหน้าท้องแล้ว ซ้ายท้อง ขวาท้อง ท่อน้ำ ดี ตับ นี่ก็วุ่นพอแล้ว ทำไมยังมีท่อน้ำดี แบบมีถุงข้าวสารอีก แบบนี้เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นแค่1 ในแสน หมอประจำไม่เคยเจอในชีวิตเลย ถ้าใครตอบได้เรื่องนี้ ผมยกให้เป็นพ่อเลย หลังตัดถุงน้ำดีถ้าไม่ระวัง ปลายท่อจะเร่าน้ำดีออกสู่ช่องท้องต่อเนื่อง อาการเด่นชัดที่สุดในช่วงแรก คือ1 ในอาการทางคลินิกระยะแรก น้ำดีระคายเคือง กระบังลมทำให้หายใจสั้น เร่อเสียงและปวดร้าวไหล่ขวา โอ้โห คุณจำจุดเล็กๆซับซ้อนระดับตำนานได้ด้วย คุณมีเวลาที่ไหน ไปดูเรื่องนี้ ถ้าไม่ท่อง เมื่อคืนเพิ่งเปิดดูเคส1 พรุ่งนี้สอบจะทำยังไง 昨晚刚开腹掏了一个。 แย่แล้ว หนังซิลิโคนจำลองแข็งเกินไป ถือเข็มเบี้ยวหน่อยก็ทำให้เข็มงอ 你硅胶皮也太硬了， ผมเพิ่งผูกปมที่ 3 เสร็จ 深一点就弯针。 หมดเวลาแล้วสอบสถานีต่อไปเรื่องอะไร สถานีสุดท้าย สถานีที่ 6 สอบถามผู้ป่วยหนักมาก SP นักแสดง SP รุ่นนี้เล่นเหมือนจริงมาก บอกเคล็ดลับผ่านด่านให้ เข้าไปแล้ว อย่าปล่อยให้ความคิดแบบเชอร์ล็อกของคุณลามไปไกล นักแสดง SP ในหัวมีแค่คำตอบมาตรฐานในบท ถามผิดทาง กรรมการสอบอยู่หลังกระจกทางเดียว ตัดคะแนนทันที นี่คือเกมเติมคำถามตอบคำถามทำตามแบบฟอร์ม 你问我答的填字游戏， เจ็บหน้าอกก็ถามตำแหน่งปวดร้าว ปวดท้องก็ถามเรื่องขับถ่าย อย่าสั่งตรวจที่ไม่คุ้นเคย ในสนามสอบไม่มีผลตรวจนั้น 就做冷门检查。 แค่ทำตัวเป็นเครื่องผ่านด่านไร้อารมณ์ก็พอ กลุ่มต่อไปผู้เข้าสอบหมายเลข 014 เข้าสถานีที่ 6 ผู้เข้าสอบหมายเลข 015 เตรียมตัว 考生，请进入第6考站。 และ 015号考生请准备。 เจ็บ เหมือนถูกมิดบิด คุณ เคยเป็นโรคหัวใจไหม ญาติคุณล่ะ ใจไม่แข็งพอ ถูกอารมณ์คนไข้พาไป ไม่พบสัญญาณช็อก 必须带跑。 ไม่ได้ประเมินสัญญาณชีพก่อน 先兆， 0 คะแนน 先评估生命体征。 0 คะแนน หลิงซู่ เรียกชื่อ 叫号， ให้เขาเข้าไป ผู้เข้าสอบหมายเลข 015 กรุณาเข้าสถานีสอบที่ 6 ทำตามขั้นตอน อย่าคิดมาก สวัสดีครับ ผมหมอลินซู ประจำเวร 医生林树， ตอนนี้รู้สึกไม่สบายตรงไหนที่สุด สีแดงเข้มระดับสูงสุด 最高级别 ระบบแจ้งเตือนโครงสร้างทางกายภาพไม่สามารถย้อนกลับกำลังล่มสลาย นี่ไม่ใช่การแสดง หมอครับ แผ่นหลังก็เหมือนถูกผ่า 后背也跟着劈开了。 เจ็บเหมือนถูกฉีกแผ่นหลัง ความดันโลหิตพุ่งสูง ผนังหลอดเลือด
ถูกดันจนระเบิดหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด ตอบตามบทได้คะแนนเต็มเกินไป สอบอย่าทำเกินบท อย่าขยับอย่าแสดงมาก พยายามหายใจช้าๆ กรรมการสอบกดหยุดสอบ ความดันคนไข้กำลังล้มเหลวอย่างหนัก สงสัยหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดชนิด A รีบเข็นรถฉุกเฉินเข้ามา รถพยาบาลมาเลยทันที ผู้อำนวยการเสริญนักเรียนคนนี้เล่นบทเกินไปไหม 不是入戏太深了。 จะให้ตัดคะแนนไหม ตัดสินว่าเขาทำผิดกฎออกจากสอบ ตัดเสียงนาฬิกานับถอยหลังสถานี 6 ไปที่โถงข้างนอก รีบเอารถฉุกเฉินสำรองจากศูนย์ฝึกมาเร็ว สัญญาณเตือนหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด ชีพจรแขนสองข้างไม่เท่ากัน ชีพจรซ้ายอ่อนมาก ขวาแรงมาก หน้าผากเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นจริงๆ ความเจ็บปวดจากหลังอกตรงไปที่หลัง เจ็บเหมือนถูกฉีกขาด นี่ไม่ใช่ความเจ็บปวดใต้กระดูกออกในบทของเขา วัดความดันที่แขนขวาในรถฉุกเฉิน 220 sigang ibay center 收缩压220，舒张压130。 จะให้ไปเอายาที่แผนฉุกเฉินไหม 楼下急诊科拿药。不， ไม่ทันแล้ว มันฉีกแล้ว รู้สึกเหมือนหลังฉีก 我感觉我的背裂开了。 ค่าตัวไม่ดี กินไม่ได้ เขากลืนลำบากตอนนี้ เสี่ยงสำลักเข้าทางเดินหายใจ ไอ้บ้าเอ้ย แจ้งห้องผ่าตัดหัวใจและซวงอกรับคนไข้ เข็นรถขึ้นลิฟต์พนักงานเลย ทนไว้เถอะ 10 นาทีนี้ก็ไม่รอด 这10分钟都撑不过去。 ยาที่ให้ไปก็เสียเปล่า 对了， สงสัยหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดชนิด A ความดันสูงสุด 220 ให้ยาขับตกปรี แบบผงออมใต้ลิ้น ตอนนี้ลดลงเหลือ 170 ทำ CTA หรือยัง ไม่มีเวลา เข้าไปทำภาพเอ็กซเรย์ในห้องผ่าตัดเลย ความดันยังพุ่งขึ้น ฝากไว้กับพวกคุณ คุณดูออกยังไง ไม่ใช่การแสดง เหงื่อเย็นที่หน้าผากกับเส้นเลือดที่คอ เกิดการเกร็งของระบบประสาทอัตโนมัติจริง มือซ้ายพยายามจับอะไรบางอย่าง มือขวาขยับมากกว่าซ้าย ผมเลยจับชีพจรที่ข้อมือทั้งสองข้าง ความแตกต่างของชีพจรมาก อยู่หลังแผ่นกระจก2 ชั้น ผมตั้งใจจะให้0 คะแนน แต่คุณเข้าไปไม่ตรวจสอบตัวตน 对身份， ไม่ตรวจร่างกายตามขั้นตอน ฉีกเสื้อคนไข้ 人的衣服， แม้แต่บทยาปริมาณไม่ชัดเจน บังคับให้เขากิน ข้อผิดพลาดเหล่านี้ล้วนเป็นข้อสอบตกทันที 一票否决项。 กฎมีไว้ป้องกันหมอขี้เกียจ เขารับประกันว่าไม่มีปัญหา ไม่มีใครจับผิดขั้นตอนได้ แต่กฎช่วยไม่ได้ถ้าเกิดหลอดเลือดฉีก 表夹层破裂。 ผมเซ็นผลสอบให้คุณ0 คะแนน การสอบนี้เป็นโมฆะ ผมจะรายงานไปยังฝ่ายวิชาการ ขอสอบใหม่ ไม่ต้องเลื่อนสอบ ไม่ตัดคะแนนผลงาน ผมจะเขียนรายงานเอง คุณกลับไปรอแจ้งผล ครั้งหน้าเข้าไปท่องขั้นตอนให้แม่น 把那套死板的流程背熟。 เดินจบแล้วยังมีอีก 还有， ยาเม็ดแตกละเอียดมาก 对， เทคนิคหยาบมาก คนทำงานฉุกเฉินยังไม่กล้าทำแบบนี้ 感
เมื่อกี้ที่จุด 6 คนวุ่นวายแล้วเข็นรถออกไป นักแสดง SP โกรธจัดเขามีโรคประจำตัว ความดันพุ่งสูง ส่งต่อศัลยกรรมหัวใจและช่วงอกแล้ว โอ้โห เป็นจริง ๆ ด้วย งั้นคุณโชคร้ายหรือโชคดีล่ะ ผู้คุมสอบให้จับใหม่ ไม่ใช่ ผู้คุมให้ผม0 คะแนน ผมขัดขั้นตอน แต่หัวหน้าเซิร์นบอกจะขอสอบใหม่ สอบใหม่ก็ดี นักแสดงถ้าตายจริงในสนามสอบ คงแย่ เดินกลับห้อง ลุงหวังอยากกลั้นหายใจนะทรายรั้งลึกขึ้น ไขมันละลายมากเกินไป แรงตึงอยู่ที่ผิวหนัง ผมแค่แตะผิว ก็พลิกออกแล้ว เย็บแบบธรรมดาไม่อยู่แน่ หมอหนุ่มอย่ากดแรงนะ เจ็บมาก จริงหนาน ผมขอเปลี่ยนมือ เข็ม3 เหลี่ยมใหญ่กับได้หนา เตรียมใส่ให้น้ำเกลือ2 ช่วงกับท่อยางยาว เปิดพื้นที่ผ่าตัดตามสัญชาตญาณ 开。 ข้อมือตั้งฉาก 90 องศา 90度， ใส่ท่อ โอ้ย ไม่เจ็บแล้วนะหนุ่ม 小伙子， คุณใช้แรงมือได้ดีมาก 巧啊！ สวยมาก 漂亮啊！ นี่ไม่ใช่ที่ระเบียบฝึกงานของเรา 大纲里要求的 คุณเรียนเทคนิคนี้ตอนไหน 少 เมื่อ2 วันก่อน ฝึกกับหนังหมู 学的。 ลินเสร็จแล้ว 弄完了 ไปที่สำนักงานหน่อย 是 ครูเวทตามหาคุณ นั่งก่อน งานวิจัยผ่านแล้ว ผมเป็นผู้ติดต่อ คุณเป็นที่ 2 มีบทความนี้ในวารสารหลัก สอบจบข้อเขียน คุณปิดตา ก็ได้เกรดดี ตอบแทนกัน งานที่คุณทำ ผมยอมรับ ขอบคุณครูเว 这位老师， บ่ายนี้โรงพยาบาลมีประชุมสั้น คุณบดยาลดความดัน แล้วยัดเข้าปากคนไข้ เข็นรถฉุกเฉินลงบันได ทั้งโรงพยาบาลรู้เรื่องหมดแล้ว คนศัลยกรรมหัวใจ ถามผม ท้องนอกมีปีศาจซ่อนอยู่หรือ ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ ฉีกแบบ A ฉีกเกือบถึงหลอดเลือดไม่มีชื่อ ถ้าไม่ใช่คุณบังคับกินยา ค่าโตพรีเมตนั้น กดความดันสูงสุด 10 นาทีที่เขาออกจากสนามสอบ เขาไม่รอด ถึงผ่าตัดเปิดอกแน่ แต่ก็ถือว่าทำได้ดี ผ่านกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ทั้งจังหวัด คุณขัดจังหวะสอบ ผิดกฎการป้องกันติดเชื้อของโรงพยาบาล คะแนนยังคงเป็น0 รับทราบ อย่าเพิ่งพยักหน้า หัวหน้าเซินอนุมัติสอบใหม่ให้คุณ 你的补考 และกับหัวหน้าฐานกำหนดทางเดินใหม่ให้ คุณไม่ต้องไปแผนหายใจแล้ว 内科了， สัญญกรรมทั่วไป รับคุณไม่หวาดกับสายตาแบบนี้ หัวหน้าเซนคิดว่ายังไม่ถึงขีดสุดของคุณ 压你的极限。 คุณอยู่แผงฉุกเฉินกับสัญญกรรมทั่วไป คนไข้ยังบอกได้ว่าปวดตรงไหน เรอไอ2 ครั้ง แต่ใน ICU ใส่ท่อช่วยหายใจ ยาสลบ และกล้ามเนื้อคลาย คนไข้พูดไม่ได้ และไม่มีท่าทางเจ็บปวด เวลาตรวจ ในที่นั้นเทคนิคดูสีหน้า และท่าทางตรวจร่างกายของคุณใช้ไม่ได้เลย ทุกอย่างไร้ประโยชน์ 面对的 คุณเจอแต่ร่างกายที่ถูกเครื่องมือพรากการตอบสนองทางชีวภาพ 肉体， นี่คือบทลงโทษ และการทดสอบทำให้ดีที่สุด อย่าให้ใครต้องหามคุณออกมา รู้วิธีผูกปมกันลื่นไหม รู้แล้วผูกปมลื่นเสร็จ 滑结打好后， กลับด้านผูกปมกันหลุดอีกอัน ICU ไม่มีสิทธิ์ผ่าตัดเอง 手开刀的权限 แต่เจาะเส้นเลือดลึกใส่สายส่วนทุกวัน 流之针 ฝีมือเย็บที่ฝึกมานาน 磨出来的缝合力道 อย่าเพิ่งลืมภายใน 2 สัปดาห์ ไม่งั้นจะถอยกลับไปเท่าระดับฉุกเฉิน ไม่ว่าตัวเลขบนเครื่องจะเตือนดังแค่ไหน 叫得多响 จำไว้ คนที่นอนอยู่บนเตียง คือคนจริง 是人 ๆ คุณดังในวงการฝึกอบรมเลย 封神了。 เพื่อช่วยนักแสดงสมทบ พลิกโต๊ะกรรมการสอบ แม้จะได้คะแนน0 แต่ชื่อเสียงดังกว่าคะแนนเต็ม 分还响。 สวัสดีตอนเช้า อาจารย์เวทสวัสดีครับ บทความตีพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เดือนหน้าจะลงตีพิมพ์ ผมแจ้งฝ่ายวิชาการแล้วว่าคุณ 报备过。 เป็นผู้เขียนร่วมลำดับ 2 สุดสัปดาห์นี้เลี้ยงข้าว ไม่ชวนใคร แค่พวกเรากลุ่มนี้ ขอบคุณมากครับอาจารย์เวท 谢谢魏老师。 ระวังตัวในแผนใหม่ด้วยนะ 悠着点儿。 พี่ชาย ดังในฉุกเฉิน ได้ตำแหน่งหลักในศัลยกรรมทั่วไป แต่ที่คุณไปตอนนี้ไม่มีใครสนว่าคุณเก่งแค่ไหน 天才。 แค่รอดชีวิตสำคัญที่สุด
อาจารย์หลัวผมหลินสู้ครับ 我是林树， ไม่สนว่าคุณจะดูไส้ติ่งในฉุกเฉินยังไง 长的 หรือเย็บแผลในศัลยกรรมทั่วไปให้เหมือนงานปักอย่างไร ICU ไม่ใช่นักสืบไม่ใช่นักข่าว ที่นี่คือโรงซ่อมอวัยวะภายในที่เข้ามาที่นี่คือเครื่องยนต์ที่พังยับเยินในฉุกเฉินและศัลยกรรมทั่วไปใช้ความเจ็บปวด หรือเพื่อประเมินอาการ แต่ที่นี่ผมใช้ยาคลายกล้ามเนื้อทำให้เขาหายใจเองไม่ได้ พวกเขาไม่ร้องเจ็บ ไม่เรอและไม่บ่นถ้าจะรู้ว่าพวกเขาใกล้ตาย หรือยังมีชีวิต อย่าดูหน้า อย่าดูตัวเลข ดู CPI ดูอัตราการกำจัดแลคเตตดูดัชนีออกซิเจน ไปเปลี่ยนชุดป้องกัน เตียง 13กำลังช่วยชีวิต เส้นเลือดข้างนอกยุบหมด สายสวนหลอดเลือดกลางถูกริ่มเลือดอุดตัน ความดันตอนนี้ 55/35 ผมต้องเจาะหลอดเลือดกลางขวาที่คอใหม่ทันที ใส่สายสวนให้ยาเข้า 右侧颈内静脉 ข้อเข่าบวมขนาดนี้ หัวตรวจอัลตราซาวด์กดลงไปเจอแต่ไขมัน จนคลำชีพจรหลอดเลือดแดงคอไม่ได้เลย จอหลอดเลือดคอแบบตาบอด หมอหลิน 动脉的搏动都摸不清。 คุณมีเวลา1 นาที ถ้าเจอเส้นเลือดไม่เจอ เขาจะตายตรงนี้1 นาที 时间找不到血管， ถ้าไม่เจอจุดสังเกตทางกายวิภาค จะเปลี่ยนคน ผมจะผ่าหลอดเลือดเอง ห้ามส่งลมเข้า เลือดกลับมาเป็นสีแดงเข้มในหลอดเลือด ติดตั้งสายเรียบร้อย เรียบร้อย 暗红静脉， ต่อไปถ้าผมเวรในกลุ่ม เจอปัญหาเจาะหลอดเลือดตาบอด งานใส่สายสวนถือเป็นของคุณ สายสวนที่คุณยังไม่เคยฝึกในศัลยกรรมทั่วๆ มาที่นี่ได้ใช้เต็มที่ ผมอยากดู 还没练完的管子在这里管够 เทคนิคเจาะตาบอดที่ใช้สัญชาตญาณของคุณ จะทำให้ความผิดพลาดอยู่ในระดับพันส่วนกี่ได้ เข้าใจไหม 千分之几 ทำไมเมื่อกี้ไม่ใช้หัวตรวจอัลตราซาวด์ช่วยเขา บวมน้ำใต้ผิวหนังรุนแรงมาก ภาพอัลตราซาวด์เห็นเป็นพื้นที่มืดไม่มีเสียงสะท้อนกับไขมันสีขาวเหมือนหางปลาบนจอแยกไม่ออกว่าอันไหนไทรอยด์เป็นพื้นที่มืดไม่มีเสียงสะท้อนเต็มไปหมดใต้ผิวหนังเหมือนหางไขมันสีขาวบนจอแท็บแยกไม่ออกว่าอันไหนคือไทรอยด์ภาพจากเครื่องกลับทำให้มุมแทงผิดดีกว่าเพิ่งมือกดหาจุดชีพจรเพื่อกำหนดตำแหน่งย้อนกลับ 针的角度， สมองคุณยังคิดทันนะ 手指压迫 สายท่อเปิดแล้ว 重点来做反向定位。 ชีวิตก็ยังดึงกลับมาได้ แต่ทำไมเขาถึงบวมน้ำทั้งตัว หมดกำลังใจจนถึงขั้นนี้ ตอนนี้เรากำลังใช้สารนอร์เอพิเนเฟรนแบบรุนแรงดึงความดันเลือดเขาไว้สุดขีด ยาในสายท่อ 靠着暴力的去甲肾上腺素， แม่ขาดไปแค่เสี้ยววินาที เขาก็ตายแน่ 子里的药3 ชั่วโมง 上1秒 รวบรวมประวัติยาและผ่าตัดทั้งหมด กับดัชนีความขัดแย้ง10 กว่าข้อให้เรียบร้อย สับเปลี่ยนงานตอน 11 โมงเช้า 手术室 ถ้าคุณนอกจากทำงานพังแล้ว 冲突的指标给我理顺。 บอกฉันไม่ได้ว่า 小班，
สาเหตุลับที่ทำให้เขาเกิดวิกฤตนี้คืออะไร วันนี้ยังไม่ต้องไปกินข้าวที่โรงอาหาร เม็ดเลือดขาว 28.5 โปรตีนลดแคลเซียมสูงผิดปกติ ติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง ตับถูกตัด 54,024 ชั่วโมง ปัสสาวะแค่ 110 มิลลิลิตร ดัชนีออกซิเจนต่ำกว่า 90 ภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน 24小时尿量仅110毫 หัวใจล้มเหลว ไตล้มเหลว กระดูกพรุน และเบาหวานระยะสุดท้าย เหมือนโดมิโนล้มถึงชิ้นสุดท้าย ทางการแพทย์ไม่มีใครป่วย 10 โรคพร้อมกันโดยบังเอิญ ต้องมีสาเหตุลับที่ทำให้เริ่มล้มโดมิโนชิ้นต่อ 1 สัปดาห์ก่อนผ่าตัด ตัดผิวหนังทั่วไป แผลปิดไม่มีเลือดออกภายใน 重病的巧合。 ทำไมวันที่ 5 หลังผ่าตัดถึงติดเชื้อทั่วตัว วันที่ 4 หลังผ่าตัดไข้ขึ้น 普外科皮切除 แผนการศัลยกรรมให้ยาปฏิชีวนะตามปกติ 没有内出血 10 โมงครึ่ง 术后第5天会爆发全身性感染 เร็วกว่ากำหนดครึ่งชั่วโมง 发烧 จะหาอะไรใหม่จากเรื่องยุ่งๆนี้ได้ไหม 给了抗生素 สาเหตุลับไม่ใช่ในช่องอก และไม่ใช่ในเลือด 的期限早了半个小时， ยังเป็นปัญหาศัลยกรรม 在这堆烂账里翻出什么花样了？ เข่ารั่ว 心不在胸腔 เขาตัดแค่ผิวหนัง ผิวหนังไม่ใช่อวัยวะที่มีช่องว่าง ไม่มีทางรั่ว สายระบายไม่เห็นน้ำย่อยออกมาแม้หยดเดียว บอกฉันหน่อยว่ารั่วตรงไหน คือการลัดเลย 存在漏 อุบัติเหตุรถชนไม่เพียงแต่ทำลายผิวหนัง 没出， ยังบาดเจ็บแฝงที่หางตับอ่อนติดกับผิวหนัง มีหลักฐานไหม สายระบายวางอยู่ในแอ่งผิวหนังพอดี น้ำย่อยที่รั่วถูกดูดไป ปกปิดการอักเสบเยื่อบุช่องท้อง แต่แผนกศัลยกรรมทำผิดร้ายแรง วันที่ 4 หลังผ่าตัด น้ำระบายขุ่นขึ้น พวกเขาคิดว่าเป็นการติดเชื้อธรรมดา เติมน้ำเกลือเข้าหลอดเลือดมาก นี่คือเชื้อไฟที่จุดลุกลาม ล้มทั้งตัวเขา แค่เคลื่อนตำแหน่ง รูเล็กแท่รูเข็มยังอยู่ 风感染 หยดทั้งคืนแม้เพิ่มยากความดันสูง ก็แค่ประคอง 到他全身崩溃的最后一把火。 ร่างที่กำลังเน่าเปื่อยจากข้างใน แผนกศัลยกรรมเกาหลี เตียง 13 ไม่ใช่ไข้ดูดซึมธรรมดา 大剂量的升压药 เป็นการละเลยแฝงจากแรงกระแทก วันที่ 4 ที่เติมน้ำเกลือมาก ดันเขาไปสู่ภาวะล้มเหลวของไมโครเซอร์คิวเลชัน แพทย์ต้องใช้หลักฐาน 普通吸收热 ถ้าเป็นการรั่ว 机导致的隐性遗漏， ต้องมีอาการเยื่อบุช่องท้องอักเสบก่อนแล้ว 补液 สายระบายก็ไม่มีสารเหนียวเย็นเฉพาะคืนเดียว 结 สายระบายดูดออกไปหมด น้ำขุ่น เป็นไขมันรอบๆ ถูกย่อยจนเกิดจุดสบู่ หลอดเลือดใหญ่ทั่วตัวเขา ซึมผ่านจนทะลุหมดแล้ว 走了。 รีบผ่าตัดด่วน ผลตรวจล่ะ 一夜消化产生的皂化斑， ICU ของพวกคุณตอนนี้ดูแลคนไข้ด้วยตาเปล่าเหรอ ผมคือนายแพทย์หลินซู ถ้าน้ำระบายของเขามีแอมิเลตผลตรวจล่ะ ICU ของพวกคุณตอนนี้ยังดูอาการด้วยตาเปล่าอยู่เหรอ หัวหน้าแฮนด์ผมหลินซู 我是林树 ถ้าของเหลวระบายมีแป้งในน้ำย่อย 淀粉酶 สูงกว่าปกติ 500 เท่า 高出500倍以上 ถือเป็นสัญญาณผ่าตัดได้ไหม 生吗 เธออยู่ ICU แค่ 5 นาที ผมจะลงไป เอมิสล่ะ 没呢。 ส่งตรวจด่วนที่เครื่องเคมีข้างเตียง 加急至少引流液淀粉酶 เจาะจงอย่างเดียวแจ้งฝ่ายดมยาและห้องผ่าตัด เตรียมชุดเครื่องมือผ่าตัดและเครื่องตัดไฟฟ้า ลงมาเลย จะเข็นขึ้นชั้นไหม 上楼吗？ ระบบไหลเวียนเขาไม่ไหวแล้ว ลิฟต์กับทางเดินก็ผ่านไม่ได้ ขยับนิดเดียวก็อาจระเบิด ไม่ต้องเข็น เอาไฟ ICU มาวางข้างเตียงเลย 推过来， ผ่าตัดที่เตียงเลย 床旁 ผ่าท้อง
เยื่อหุ้มลำไส้เน่าเปื่อยทะลุ 进气。 ความดันตกเหลือ 70 ดึงเนื้อเยื่อกระตุ้นเส้นประสาทวากัส ลี่ซู เพิ่มโดปามีน2 เท่า 推速加倍。 จับได้แล้ว สงสัยเนื้อเน่าบางส่วน มีรูรั่วขนาด 2 มิลลิเมตร รอบๆเปลี่ยนสภาพเหมือนถูกทำลาย กูรันยื่นหัวดึงเหล็กเกี่ยวกดลง 2 เซนติเมตรครีมตัดยาว โดปามีนทำให้หัวใจหยุดเต้น 心速，心脏停跳。 เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า ชาร์จ 200 จูล 焦耳， พร้อมแล้ว ทุกคนหลบทาง มือเปียก 手。 อีกครั้ง หลบทาง นิ่งแล้วจูเทา 朱涛， ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเธอ เขาโดนกระตุ้นสุดขีดด้วยโดปามีนและนอร์เอพิเนฟริน หัวใจนี้อยู่ได้อีกไม่เกิน 20 นาที ถ้าไม่ผ่าตัดใน 20 นาที เขาก็ตายแน่ เส้นโปรขนาด 30 เข็มเดิม ไม่มีแผ่นรองชีวภาพ เส้นนี้รับน้ำหนักไม่ไหว เย็บต่อไป ทั้งตำแหน่งจะหลุดและขาด จะเลือดออกมาก เขาจะไม่รอดแม้แต่1 นาที ใช้เข็มสวนหลอดเลือดที่เล็กที่สุดตัด สวมท่อพลาสติกอ่อนที่ปลายเส้นเย็บทั้ง2 ข้าง ทำเป็นแผ่นรองเทียม เย็บแบบง่ายๆ ใช้กรรไกรสอดเข็มสวนเด็กเข้าไป 中流之针穿进去。 ล้างช่องท้องด้วยน้ำเกลืออุ่นจำนวนมาก ใส่ท่อ2 ชั้นดูดน้ำเหลืองต่อเนื่อง คุณกดหน้าอกแรงเกินไป กระดูกอ่อนซี่โครงหักอย่างน้อย 3 ซี่อาจต้องผ่าตัดเพิ่มต่อไป แต่ถ้าไม่มีคุณช่วยเข็นขึ้นเตียง แล้วกระแทกแรงๆ ต้องเราหาช่องรั่วในแผล 10 วินาที สมองเขาก็ขาดออกซิเจนจนกลายเป็นคนพืชแล้ว 误人了。 ไม่เกินจริงเลย 的跨界越深 ไม่มีพลังพยากรณ์ล่วงหน้า 的能力， ในประตูนี้ เศษชิ้นส่วนทุกชิ้น ผมคว้ามาด้วยมือเปล่าจากโคนเน่า 生抢出来的。 หาสาเหตุเจอแน่ กดแรงพอ แต่ไม่รายงาน หัวหน้าพยาบาล ดึงน้ำในท่อปลอดเชื้อเอง ผิดกฎป้องกันการติดเชื้อย้อนกลับ ไปกินข้าวให้เสร็จแล้วกลับมา เขียนสรุป10 หน้าแรกส่งหัวหน้าพยาบาล ICU ไม่เลี้ยงฮีโร่เดี่ยว เลี้ยงแต่เครื่องมือที่ช่วยชีวิตตามกฎ รับทราบครับครูหลัว โอ้โห ต่างประเทศส่งมา 13 เตียง แจ้งแก้ไขล่าช้า ประกาศแก้ไข หลินซูที่นี่ 这里 เฮียครับ เพิ่มบะหมี่เนื้อตุ๋นชามหนึ่งเนื้อเยอะ 加肉。 ๆ วันแรกเธอไป ICU งานใหญ่เกินไปแล้ว เทียบกับเคสหัวใจหยุดเต้นระดับสูงแบบเธอ ผมฟังเสียงสมหะในแผ่นกระหายใจ เหมือนอยู่บ้านพักคนชรา ใน ICU ไม่มีข่าว คือข่าวดีที่สุด 消息才是最好的消息。